ออกตีได้เข้ามาสู่ขวงแก้วอารามของวัดปากทางเจริญตำบลดอยลออำเภอดอยลอจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงพี่น้องคณะทาตำใกล้ตำหิมตี้เสียงไปถึงยังทั้งสี่ทิศพดจดไปถึงเราปูนวังผางต้าลี่เราแมวตลอดจงพี่น้องสันปะตองหางดงแล้วก็พี่น้องที่กำลังให้เกียรติรับฟังกันแล้วก็ผ่านสถานีวิทยุในเครือข่ายขึ้นสีขาวกูตีกูตางกูจอกกูแจงเบื้องต้นนี่ก็ประมาณบัดต่ำกว่า10 กว่าสถานีในวันนี้ช่วงบ่ายนี้วันนี้เก้ากับผมอาตมาภาพพระจำเริญโชติธรรมโมหรือตุปิเลินวัดพระธาตุม่อนปิ่นตำบลโป่งน้ำฮ้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มีโอกาสจะเม็ดแรงนี่ละตุลงยองก็มาอยู่ตัวอาจารย์มามชาติก็มาอยู่เสร็จมดมาอยู่นี่2 ตัว 3 ตัวถือโอกาสตุปิเลินละพี่น้องคณะสถานที่อยู่ต่างบ้านต่างจองที่จะยินเสียงประชาสัมพันธ์ประเดี๋ยวนี้กึดใจได้วังใจฮอดเป็นปีที่14ละพี่น้องมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเก่ามาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับครอบครัวมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงตระกูลให้กับหมู่บ้านเรียนเจิญเนอะสวดอิติปิโส108จบกับพระทั้ง4 ทิศที่เปิ้นจะมาสวดเฮาบ่ได้นิมนต์มาแต่เปิ้นมาปริวาสก็ถือโอกาสนิมนต์มาสวดเป็นมังกรกับวัดกับวากับหมู่บ้านกับตำบลกับจังหวัดของเฮาตุเจ้าประมาณ300 กว่าลูกภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานมาหมดพดจดแถวตุเจ้าอินเดียก็มีตุเจ้าสิงคโปร์ก็มีตุเจ้าลาวก็มีเป็นจะได้ตุปิเลินหูปีแล้วเข้าไปปฏิวาสเราตุปิเลินก่อนนักล่าเอกจังเหมือนกันหรอกนักล่าเอกจังก็คือนักล่าปฏิวาสเอกจังชานามิเอกจังชานามินะเอกจังนะชานามิมันต้องสวดเข้าสวดออกนะพี่น้องบุญบารมีครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงเกาะบุญบารมีพี่น้องคณะศาสตร์ด้วยกันเขาช่วยกันเกาะบาทเดียวเนี่ยวันบาทบาทก็30 บาทแล้วมันก็แต่วัน100เดือนหนึ่งมันก็ได้เป็นบอกอย่างเขาสะสมบุญเกาะบุญกันเกื้อหนุนกันเกาะเรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะศรัทธาในวันนี้เป็นปีที่14ในงานประเพณีส่งน้ำพระเจ้าตันใจภาคเจ้าเรียบร้อยไปละได้สืบชะตาหลวงบนห้องว่าสืบชะตาหลวงตุเจ้า49 กว่าตนเป็นมังกรละเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ส่งน้ำพระเจ้าตันใจองค์ที่เฮาหันที่หลายท่านหลายองค์ก็สมปรารถนาเนอะบางครั้งบางองค์ก็มาใหม่ยังบ่สมปรารถนาเตื้อชีวิตวิถีชีวิตยังมาแมทกับอันหลวงพ่อตันใจเตี้ยถ้ามากู้ปีสัก5 ปีแล้วรับรองแมทกับหลวงพ่อตันใจเนอะจะไปเริ่มทุกวันที่11ของเดือนธันวากู้ปีทุกปีวันที่11ธันวาคม2566วันนี้เนาะแต่ว่าทุกปีเนอะกู้ปีวันที่11ธันวาเรียนเจอเนอะพี่น้องแล้วก็ตะกี้แม่ครูเปิ้นมาบอกว่าอาจารย์ลงทานเปิดแล้วเนอะลงทานก๋วยเตี๋ยวลงทานก๋วยเตี๋ยวเรียนเจอเนอะเรียนเจอลงทานก๋วยเตี๋ยวส่วนลงทานขนมจีนกับปลาหมึกลอยๆแต่ว่าใจเย็นๆ
ใจเย็นๆก่อนเนาะลงท้องต้องกันเนอะลงทานขนมเส้นเข้าใจเลยคนลงทานก๋วยเตี๋ยวก็ตึงหานมก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ตึงถึงที่เมืองฝางโยมเปิ้นก็ไปตั้งลงทานเนาะตอนที่เราไปถวายเตียนก็โยมเปิ้นก็เป็นเจ้าภาพเอาไปตั้งที่เมืองฝางเรียนเจอเนอร์ไผ่ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเวียงป่าเป้าพี่น้องลำปางเมืองปานพี่น้องในหัวในเวียงเมืองลำปางที่ยังบับปิกเตื้อก็เรียนเจอเนอร์อาบน้องอาบนองอาบท่าหรือไผ่จะมาฉลองห้องน้ำใหม่ก็ได้เนอะถ้ามาอายนะ มันเป่งมันใจอย่างนั้นมันเตียวกายคน แต่ตั้งมีก็มีอยู่ตั้งกุฏิบนเนอะอาตมาภาพนี่จะอู้ออกจะไวๆหน่อยเนอะเชียงใหม่นี่เปิ้นแบ่งออกเป็น3 ส่วนตั้งแม่อายเมืองฝางเจียงดาวนี่จะให้ออกไวไปหน่อยไปไหนอีนะถ้าเชียงใหม่กลางก็อำเภอเมืองแม่ริมแม่แตงห่างดงสัมปะตองนี่ไปไหนอีหรอถ้ายังดอยรอจอมตองฮอดไปหน่อยอีหรอแต้มแต่กับหมูนะ ต้องถามพี่น้องตั้งเพเด้อพี่น้องดอยรอตะกูลงุนเงาตุบิเลนก็อยู่เนี่ยบะใกล้บะไก่ลายปิ้งเนี่ยวังผางลำแมวนี่บ่ได้ แล้วก็อย่างนั้นดงป่าหวายแล้วก็วังบะขามป้อมเนี่ยตะกูลงุนงก ไปอยู่ตั้งเพาะพี่น้องสัมปะตองนะไปอยู่ตั้งเพาะตั้งฝางตั้งไม่อายบ่นะเรียนเจอเนอร์พี่น้องคณะศรัทธาโดยเฉพาะพี่น้องตะกาศรัทธาวัดปากทางเจริญเรียนเจอเนอร์วันนี้เฮาก็จะได้มาสร้างมังกรบารมีโดยกันเนอร์สวดอิติปิโส108จบฟังชื่อแล้วเหมือนจะเหมือนที่จริงแล้วก็4เรียนเจอเนอร์เปิ้นไหวเฮาไหวเปิ้นกราบเฮากราบเฮาสวดได้กำเป็นยังกำเดียวมันจะไปได้ปลายพุ่นอิติปิโสภควายนะบางคนนี่มาได้เตี้ยจะไปได้ประมาณสัก90 ปลายวะนะเพราะอย่างเปิ้นสวดอยู่ฮัลโหลเนาะเขาก็ฟังเข้าปิติมันเกิดปัญญามันเกิดแล้วความตั้งใจบวกความตั้งใจแห่งกรรมนะพี่น้องบักเกิน55 รอบพี่น้องท่องได้แน่นอนบัจเจียถ้าบัจเจียต้องลองมาพอ ในวันนี้ณที่รอบเจดีย์ของวัดปากทางเจริญเรียนเจอเนอร์พี่น้องคณะศรัทธาพี่น้องเหล่ามนทาป่าเป้าพี่น้องป่าตานพี่น้องสามหลังพี่น้องดงป่าหวายหรือแม้กระทั่งพี่น้องดอยน้อยดอยหล่อเรียนเจอเนอร์อาบน้ำอาบท่าก็ยังตันอยู่บ่ต้องกินข้าวแรงก็ได้เอาตองมาฝากที่ปากทางเจริญมีก๋วยเตี๋ยวเนอะหายเจ้า2 ชาม2 ชาม3 ชามก็ได้เนอะพี่น้องคณะศรัทธาหิ้วลูกหิ้วหลานมาก็ได้มามีเสื้อขาวสุดขาวก็เป็นยังใส่สุดที่มันเหมาะงามห้างลีก็เรียนเจิญเด้อชากาแฟขนมนมเนยมีถือโอกาสกินข้าวนอกบ้านก็ได้ไปพอได้บุญตัวอย่างที่เปิ้นว่าไส้ก็เต็มบุญก็ได้มีที่ไหนล่ะพี่น้องวัดปากทางเจริญเรียนเจอเนอร์พี่น้องคณะศรัทธาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองฟังผ่านขึ้นสถานีวิทยุปีนี้บัดเต้าบัดตันก็เป็นยังเนาะปีหน้ายังมีอยู่ก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะศรัทธาอนุโมทนากับพี่น้องคณะศรัทธาที่ได้มาตั้งโรงทาน
ลงทานมีนักหนาป่าต้านพี่น้องคณะสัตยาน้ำดื่มน้ำแข็งบัดต่ำกว่า400แพ็คลองคิดพอเตอะ400แพ็คมันกี่ขวดโลละ12ซอย400ก็โหลน้ำแข็งเป็น6-70กระสอบต้องมีน้ำแข็งหลอดน้อยต้องมีน้ำแข็งหลอดใหญ่บริการเต็มที่ขอให้มีใจมาเถอะพี่น้องคณะสัตยาบางคนโกกะนะโมใครมาขนาดนักแต่ก็ด้วยเหตุจำเป็นมาบ่ได้ยกมือ10 นิ้วไหว้สาฟังครูบาอาจารย์เปิ้นจัดรายการประชาสัมพันธ์ว่าวันที่11 ธันวาคม 2566 ณ วัดปากทางเจริญอำเภอไดหลอจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะมีประเพณีส่งน้ำพระเจ้าตันใจสวดอิติปิโส108แล้วก็สืบชะตากับส่งน้ำก่อนแล้วไปละเรียแต่สวดอิติปิโส108จบบางท่านบางคนมาได้ใจลูกใจหลานโอนสตางค์มาหอมก็เป็นปิติยินดีน่าอนุโมทนาบางท่านบางคนเปิ้นมีกำลังมาด้วยตัวเก่าจักจวนญาติพี่น้องวงวานปลายบะปอมาตั้งลงทานปลายบะปอมาได้วัน2 วันมาช่วยกวาดช่วยเก็บมาช่วยยกหั่นยกนี่โอ้พี่น้องคณะสัตยานะพระองค์ว่าหน้าบุญเป็นบุญกุศลของหมู่เฮาทั้งหลายที่มีโอกาสได้พบกันเปิ้นว่าเกิดเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้วยิ่งมาพบพระพุทธศาสนาก็ยิ่งประเสริฐยิ่งมาพบคนมีบุญมีกุศลด้วยกันอย่างเฮาค่อยไหว้ครูบาอาจารย์ถ้าเปิ้นมีบุญได้ไหว้ก็เป็นบุญมือได้หาศรัทธาเรียนเจิญเด้อกึดใจได้หวังใจฮอดกึดทอกแต้มแต่หาตุไปเลินเมืองฝางแอบผ่านสถานีวิทยุหรือว่าผ่านคลื่นวิทยุหรือหอกระจายข่าวของวัดปากทางเจริญกึดใจได้หวังใจฮอดยังเต้ายังตันอยู่พี่น้องคณะสัตยาเขาจะสวดประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งก็ยังตันอยู่เนอะพี่น้องคณะสัตยาลูกให้ลูกสวนก็อาบน้ำอาบหนองแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่โรงทานเนอะที่โรงทานก็มีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำแข็งน้ำดื่มน้ำส้มน้ำหวานก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องคณะสัตยาก็พี่น้องเวียงป่าเป้าเนาะก็ยังบะปิกเตื้อคณะแม่สีดาแล้วก็แม่ครูแล้วก็ตั้งพี่น้องเมืองปานเนาะพี่น้องเมืองปานพี่น้องเมืองปานพี่น้องลำปางก็มอนิเตอร์ฟังเนาะแต่ก็บ่ได้ฟังเป็นแต่เป็นว่าอยู่ที่วัดมันก็มีการมีงานที่วัดพระธาตุม่อนปิ่นเป็นศูนย์ควบคุมเฝ้าฟังสั่งการส่วนหน้าของสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางซึ่งก็เป็นลูกชายของคลื่นสีขาวนี่แหละพี่น้องคณะสัตยาก็ได้เฝ้าฟังบางช่วงก็ได้เฝ้าฟังเป็นแท้เป็นว่าบางช่วงก็ไม่ได้เฝ้าฟังเพราะหยังอยู่วัดตนเดียวมีที่เป็น300 กว่าไร่มา10 ตัวแมว2 ตัว พี่น้องคณะสัตยา
เรียนเชิญเนอะไปน้องที่อยู่ต่างบ้านจังจองวันนี้เขาได้ตาลห้องน้ำตาลห้องน้ำมีเรื่องเล่าว่ามีคนมาอู้หูฟังว่าสมัยเหตุนี้เกิดอยู่ที่วัดบางพัดเขตบางพัดกทมสองพ่อแม่ลูกมีพ่อมีแม่เนาะพ่อนี่เปิ้นพ้องว่าเป็นอย่างก็สัปเหร่อเป็นสัปเหร่อวัดบางพัดกทมลูกบ่าวนี่ก็เป็นละอ่อนเนาะพ่อก็มาใจช่วยเจ็ดห้องน้ำมันใกล้ๆแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมันมีภัยทำความสะอาดพ่อก็พาลูกมาทำความสะอาดเจ้าก็ลูกสัปเหร่อสอบได้ที่หนึ่งเข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดของรัฐในเขตนนทบุรีชั้นระดับประถมเรียนจบมาต่อมัธยมสอบได้ที่หนึ่งของมัธยมของรัฐเข้ามหาลัยสอบเข้ามหาลัยคนสอบ4,000 กว่าคนเปิ้นจะเอา100 คนแต่ลูกสัปเหร่อสอบได้ที่เกี่ยวกับราชการเนี่ยจะไปอยู่แผนกทำความสะอาดห้องน้ำเกี่ยวก็จากที่ชีวิตตกต่ำได้ไปอยู่แผนกล้างห้องน้ำเจ็ดถูห้องน้ำปัดกวาดห้องน้ำเจ็ดขี้เจ็ดเยี่ยวในห้องน้ำชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นมาอันนี้เป็นตัวอย่างของพี่น้องคณะสัตยาเฮาได้มาช่วยกันสร้างห้องน้ำที่วัดปากทางเจริญคนเฮานี่ไปไหนมีห้องน้ำสะอาดที่ดีๆเนี่ยมันก็ม่วนโดห้องปลดทุกข์พี่น้องคณะสัตยาถ้าไปอินเดียนี่ก็จังว่าเนอะป่าข้างต่างแต่ถ้าเอาเมืองไทยเฮานี่เปิ้นกำหนดเรื่องของสุขาเฮาก็จึงต้องมีห้องน้ำที่สะอาดวัดวาอารามที่จะเป็นหน้าเป็นตานี่บัจจัยเจดีย์สร้าง10 ล้าน20 ล้านบัจจัยวิหารศาลาสร้าง100 ล้านพันล้านจะเป็นหน้าเป็นตาแต่ว่านั่นก็คือห้องน้ำพี่น้องคณะสัตยาจอดรถปุ๊บอย่างท่านอาจารย์มหาสมชาติว่าเปิ้นจอดรถปั๊บเปิ้นประถามมาว่ากุฏิเจ้าอาวาสไปอยู่ตังใดเปิ้นถามว่าห้องน้ำมีตังใดส่วนเปิ้นส่วนเฮาไปกินไปตาลปะห้องน้ำวัดหันโอ้เหม็นบึ้งเฮาก็บ่กล้าเข้าไปเฮาก็ลาแป้ลาเป็ดไผ่โจรไปกับไปเตี้ยเดียวอันเนอะอย่างมาวัดปางตังเจริญเนี่ยห้องน้ำเปิ้นสะอาดจวนมาแหมเฮาก็มาแหมติ๊กพี่น้องคณะสัตยาแหนมเปิ้นบ่จวนเขาก็ยังมีใจใครมาเพราะยังห้องน้ำเปิ้นสะอาดเปิ้นช่วยดูแลเทคแคร์เข้าป่าอาหารก็เรียบพร้อมขนาดน้ำดื่ม400 กว่าแพ็คพี่น้องคณะสัตยาอาจารย์พระครูยังจะเอามาแหมพี่น้องลองเกิดพอเตอะพี่น้องคณะสัตยาเรียนเชิญเนอะอยู่ตังใดอยู่ตังนอกตังป้างถ้าอยากกินข้าวก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องตะกาสัทธาพี่น้องดาราอังอยู่แถวเหล่าเป้ามณฑาทิพย์พี่น้องตะกาสัทธาไทยใหญ่หรือพี่น้องตะกาสัทธาลาหูหรือพี่น้องตะกาสัทธาปะกยอก็เจิญเนอะมาห่วมสวดอิติปิโสมาบ่มกินข้าวภาษาพี่น้อง
ดาราอังหรือว่าปะลองถ้าพี่น้องลาหูนี่อจาเวอจาเวกินข้าวอีนะถ้าพี่น้องคนไตนี่อย่างหาลืมท่าน กินข้าวเนาะถ้าพี่น้องไตต้องทำท่านอาจารย์ตะวัน เรียนเจอเนอะก๋วยเตี๋ยวเนอะก๋วยเตี๋ยวลงทานก๋วยเตี๋ยวท่านใดที่อยากจะให้เจ้าหอมอะไรอย่างก็เรียนเชิญเนอะที่โต๊ะคณะกรรมการ การสร้างห้องน้ำก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเฮาก็ตานวันนี้ก็หมดไปก็400,000 กว่าบาทแล้วก็จะได้แปลงปรับปรุงของเก่าแฮม7-8 ห้องเวลามีการมีงานก็จะได้ต้อนรับขับสู้พี่น้องคณะศรัทธาเรียนเจอเนอร์พี่น้องคณะศรัทธาก็จะได้เพราะว่าเฮาถ่ายทอดเพื่อที่บ่ให้เสียงขาดหายแล้วก็คันตักตายพี่น้องคณะศรัทธาบ่ให้มันเงียบเหงาเนาะแล้วก็รอท่านอาจารย์ไสวัดนาคเสโนหรือตุลงยองของเฮามาเปลี่ยนมาซับมาเปลี่ยนกันเนาะตุเปเลินก็ได้โอกาสจากท่านอาจารย์ผอ.ขึ้นเสียขาวท่านอาจารย์วโคอภิวัตรวัฒนวิกรมก็ได้ฮือมามาจ๋ามาตักมาตายอนุโมทนากับทีมถ่ายทอดภาพและเสียงจากวัดฝ่ายหินโดยเมตตาท่านอาจารย์พระโคสมุวิศวัตวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินหลังมช.เชียงใหม่นำโดยหลวงพี่หนุ่มและตุปีตะวันแล้วก็น้องสมณเณรแล้วก็คนขับรถสารถีนานทิน ก็เรียนเชิญเนอพี่น้องคณะศรัทธาใครจะกินน้ำเย็นๆก็อยู่มีในถังเนอะในถังน้ำเย็นๆก็มีในถังเนอะแจ่น้ำแข็งเรียบร้อยไผ่บะปอก็2 ขวดก็ได้จะกินก๋วยเตี๋ยวก็เรียนเชิญเนอะลงทานก๋วยเตี๋ยวก็เปิดแล้วเนาะเปิดแล้วก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณดั้งเดิมเรียนเชิญเนอะหิ้วลูกหิ้วหลานมาได้เนอะบ่ต้องกลัวตะกี้ไปตักตายโยมเปิ้นว่ามันมีปัญหาอาจารย์นี่หรอกินตัวห่อก็ได้หรอก พ่อกะลำหัวงอกลูกจิ้นปะเลอะลูกตีนนี่ต่อปะเลอะปะเตอเนอะ สูตรโบราณน้ำใสน้ำนิ่ง อย่า เรียนเชิญเนอะใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็เรียนเชิญจิ้มได้วันนี้เฮาได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์พระสังฆะที่เฮาได้กราบอาราธนานิมนต์มาจำนวน40 กว่ารูปกว่าองค์มาเมตตาสวดสืบชะตาหลวงเนาะสืบชะตาหลวงไม้กำก่อใหญ่โคงสตาหลวงครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์40 กว่าตนครูบาอาจารย์ในอำเภอดอยหล่อครูบาอาจารย์จากเวียงป่าเป้าครูบาอาจารย์จากลำปางก็ได้เมตตามาเป็นองค์สวดสืบชะตาแล้วก็แมลงนี้ได้รับเมตตาจากพระที่มาเข้าปฏิวาสกรรมหรือเข้ากรรมหลวงณม่อนฤาษี
ณวัดม่อนฤาษีหรือว่าวัดปากทางสามัคคีใกล้ๆกันเนี่ยสัก6 กิโลจำนวนประมาณสัก300กว่ารูปกว่าองค์มีตึงภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือเฮาปลายบปตุเจ้าต่างประเทศก็มีเนอะไปน้องคณะสัตยาเปิ้นก็จะมาชำระศีลแม้แต่ว่าจะผิดเล็กๆน้อยๆเปิ้นก็จะมาชำระศีลแล้วถือโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาวที่เมืองที่ดอยหล่อนี้หน้าหนาวนี่จะหนาวเปิ้นจังว่าที่เปิ้นว่าหนาวแรกที่ดอยหล่ออีหลอกหนาวแรกที่ดอยหล่อครั้งหนึ่งในชีวิตมาหนาวแรกที่ดอยหล่อพี่น้องคณะสัตยาเคยได้ยินข้อมูลว่าท่านประเทศไทยนี่ถ้าเป็นหนาวแรกนี่เปิ้นว่าที่ดอยหล่ออีหลอกแต่ก็บ่แต่หมูนะต้องถามพี่น้องดอยหล่อเนอะถ้าไผปะตุลุงยองก็ถามตุลุงยองเนอะ ต้องถามตุลุงยองเนอะตุลุงแต่ว่าหาตุพี่เลินว่าหนาวแรกที่ดอยหล่ออีหลอก เนอะปะตุลุงยองก็ถามตุลุงยองเนอะก็เดี๋ยวจะมาละหมูนะ ตุลุงยองท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนโอ้แฟนคลับเปิ้นก็นักก็หลายโอ้เปิ้นเป็นนักเผยแผ่ธรรมะโอ้ตะกี้ได้ยินครูบาอาจารย์เปิ้นนิมนต์ไปเป็นโฆษกประชาสัมพันธ์งานเข้ากำ2-3ที่ตะกี้นั่งใกล้ๆกันนั่นได้ยินครูบาอาจารย์นิมนต์อาจารย์ตุลุงไปลืมเนอะไอ้หรอกไปช่วยเป็นโฆษกเข้ากำเด้อไอ้หรอกอย่างตุ๊กไปเลินนี่ก็มันเหมือนได้กำเสียเตื้อถ้าได้กำกับไม้มันจังขี้ลุเหมาะบางหูเป็นจะได้ก็เลยบะไข่กำไม่ได้ไม้มันจังลุยิ่งไม้ของตัวเก่าแค่หายเครื่องเสียงตัวเก่าวันลองวันดานี่ปะโทดีแตะเอาวันแตะเอาละของตุ๊กไปเลินถ้าไม้ก็ลำโพงถ้าลำโพงก็เครื่องเสียงก็เลยย่างเล่นไปอย่างประเดี๋ยวนี้ละโคโลอันน่ะไปปอปวกขึ้นหมดละ ปวกกี่ลำโพงหมดละเรียนเจอเนอะพี่น้องคณะสัตยาที่กำลังเดินทางมาก็ตะกาสัตยาเนอะเอารถไปจอดตังในก็ได้เนอะหรือจะไปจอดตังลายเจดีเนอะลายเจดีบุญก็ได้ตีกว้างตีขวางจอดแล้วก็เอาหัวออกปลดเกียร์ว่างเอาไว้เนอะพี่น้องคณะสัตยาเพื่อเราจะได้ยูได้เข็นเนาะเพื่อรถตั้งหลังจะออกรถตั้งหน้าจะเข้าเราก็จะได้ช่วยกันนู้นไม่ต้องประกาศเสาหาเจ้าของรถละเนาะมาแล้วจะใส่ขันแก้วตั้ง3ก็ได้เนอะใส่ขันแก้วตั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลก็เรียนเชิญเนอะนอกเป็นฮีตมันเป็นฮีตของเมืองเหนือเฮาจะใส่ขันแก้วตั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลเนาะมันเป็นมังกรกับอื่นภาคกลางนี่ง่ายๆภาคใต้ก็มีน้อยภาคอีสานก็นักน้อยภาคเหนือนักแต่ เวนตาลที่อันนี้เวนตาลเป็นชั่วโมงพี่น้องคณะสัตยาเจิญมดเทวดาอยู่ในห้วยอยู่ในดอยอยู่ในลืมเจิญมดผีกี่ตนกี่องค์เจิญมดพี่น้องคณะสัตยาแม้แต่เทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าตั้งใดเจิญมดมันเป็นหินหอยมันเป็นวัฒนธรรมของเมืองเหนือเป็นนักปราชญ์ของเมืองเหนือที่เปิ้นแต่งเอาไว้
เพื่อที่จะให้พี่น้องคณะสัตยาได้ฟังแล้วมีความปิติยินดีในการก่อบุญนั้นๆอย่างเฮามาวันเนี้ยพออาจารย์เปิ้นเจิญบอกเทวดาเจิญเทวาอารักษ์ตลอดจนถึงบอกกล่าวผีเสี่ยววัดเสี่ยววาเสี่ยวบ้านเสี่ยวเมืองที่อยู่กุจอกกุแจงแม้แต่เทวดาอารักษ์อันสิ่งสถิตอยู่ในองค์หลวงพ่อตันใจแม้แต่เทวาอารักษ์ที่สิ่งสถิตอยู่ในเจดีย์แม้แต่เทวาอารักษ์ที่สิ่งสถิตอยู่ในองค์หลวงพ่ออุปคุตแม้แต่เทวาอารักษ์สิ่งสถิตในเทวดาน้อยหมู่นี้เปิ้นก็เจิญวันนี้เฮามาสร้างบารมีสวดอิติปิโส108จบกับครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ที่เปิ้นเข้าปฏิวัติกรรมจำนวน300กว่ารูปกว่าองค์แล้วก็พี่น้องคณะสัตยาทั้ง4ทิศเฮาได้ทำบุญกับตุเจ้าเปิ้นฮ้องว่าตุเจ้ามาทั้ง4ทิศหรือจตุรทิศทิศตะวันตกตะวันออกตะวันเหนือตะวันใต้อีนะแล้วก็พี่น้องคณะสัตยามาทั้ง4ทิศทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกวิถีชีวิตบุญบารมีมันแมทกันพี่น้องคณะสัตยามันจะก่อเกิดเป็นพลังอันมหาศาลยิ่งกว่า 6G กันนะพี่น้องประเดี๋ยวนี้ 4G 5G หรอก 5G ยังมองนะถ้า 6G เนี่ยพลังบุญมันยิ่งกว่า 6G เป็น 10G พี่น้องคณะสัตยาบางคนที่เพิ่นสัมผัสได้นี่นะสวดจบแรกเนี่ยคนคิงลุกเงียกหรอกพี่น้องคณะสัตยาบางคนจะลุกเงียกโลกไม่ก่อพี่น้องบางคนนี่บัดตั้งใจฟังบางคนตั้งใจฟังยิ่งคนคิงลุกปดูบางคนนี่เปิ้นบัดตั้งใจฟังนี่ได้ยินเสียงตัวเก่าชื่อตัวเก่าคนคิงมันจะลุกมันนั่งอีน่ะบุญกุศลมันก็เหมือนกันเอามาปะกันน่ะคนบุญบ่คนบุญทุกสิ่งทุกอย่างบุญกุศลทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุบังเอิญหรอกพี่น้องมันมีเหตุที่จะต้องมาปะกันที่ได้มาปะมาปกกันณที่นี่ณวังแก้วอารามของวัดปากทางเจริญในวันนี้เรียนเจอเนอะวันนี้เนอะไผ่บาได้บาน้ำเตี้ยก็ยังเต้ายังตันอยู่เนอะพี่น้องเวียงป่าเป้าพี่น้องเวียงป่าเป้าอนุโมทนาเขาโยมแม่เนอะแต่เจ้าเปิ้นมาเจ้าขนาดเป็นแฟนคลับของคลื่นสีขาวอันเนี้ยเปิ้นฟังผ่านจากคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินโยมแม่ที่อยู่บ้านอย่างก็บ้านนอนบ้านวัดบ้านนอนขอนม่วงนี่ล่ะที่หน้าอันศาลากลางนั่นน่ะได้ไปปะไปปบไปช่วยเปิ้นมาเกี่ยวกับพี่น้องคณะสัตยาก็ถือว่าเปิ้นตั้งใจแต่บ้านน่ะบ้านนอนขอนม่วงเนาะก็จำชื่อมาได้ แล้วก็บังตุไปเลินซะไปหูจักป้นหลวงว่ะป้นหลวงสนั่นเป็นป้นหลวงหมู่บ้านวัดบ้านนอนฮะน่ะน่ะหูจักกับตุไปเลินก็เลยถามเปิ้นว่าเจ้าก็เป็นลูกบ้านเปิ้นเหรอก็เลยหูว่าเปิ้นอยู่ที่หมู่บ้านที่หน้าศาลากลางก็อนุโมทนาเนอะอันยังปีนานเนาะขี่รถเครื่องลูกสารปีออกมาด้วยต้องอกตั้งใจบางคนก็เมารถตู้กันมาพี่น้องเมืองฝางเนาะพี่น้องเมืองฝางอะไรเนอะพี่น้องเมืองฝาง
โอ้เหมารถตู้กันมาปัจจัยกล้ายมกนกพิษนะแม่ยมแม่กำนันก็มาว่ะอยู่ไม่แม่ก็ตู้ไปเลินนั่นน่ะเปิดกระจวนตู้ไปเลินปิกเหมือนกันละ รถตู้ยังว่างนะอาจารย์ไอ้หรอกยมแม่กำนันพี่น้องบ้านต้นพึ่งหมู่4หมู่5หมู่7เป็ดตี้บิณฑบาตตู้ไปเลินหรอก บัดเดี๋ยวนี้ขยายนาเขต สองฝั่งปอกไปน้องไทยใหญ่ปอกไปน้องคนเมืองปอกไปน้องลาหูปอกไปน้องดาราอังหรอกกันเลยอู้ได้หลายภาษา ฟังเพิ่นอู้มาได้นะอู้แต่ก็ไม่ได้ก็ เรียนเจอเนอะพายังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวโอ้ตัวลงมาแล้วตัวลงคำดีกว่าเสียงแค่แหบแค่แห้งเลย เพราะว่าผมถ้าไปผมอู้นี่ผมแบบไม่ได้ออมเสียงจัดเต็มที่ มอมเสียงเดี๋ยวตัวลงไปเอาไม้กันเนอะมาละนะโคศกเสียงทองดาวลุ่ง ตุลุงยองแม่สีดาเพิ่นมีน้ำสมุนไพรเนอะน้ำสมุนไพรจากเวียงป่าเป้าปะกันกู้งานแล้วก็คนแรกที่ได้รางวัล ตุ๊กไปเลยไปไหนก็ปะกันหูจักครูบาอาจารย์กู้ตนนะแม่สีดาไปกู้งานมีงานมีบุญนี่ก็ถือว่าเปิดได้สร้างบุญบารมีเอาไว้เนาะเฮาก็สร้างตอนที่เฮาปากได้อู้ได้กินได้เนี่ยพี่น้องคณะสัตยาเฮาปากบ่ได้อู้บ่ได้ตีห้องตีบ้านตีจองเป็น100ให้20ให้รถยนต์10กัน20กันบ้านอย่างราชวังหน้าตางามอย่างนางฟ้าหน้าตาหล่ออย่างเทวดาไปบ่ได้มีไปบ่ได้หูดังบ่ทราบมันก็ไร้ค่าดีกว่าที่เฮาหูดังสาบไปไหนไปได้เปิ้นปลาไปไหว้เฮาก็ไหว้เปิ้นกราบเฮาก็กราบไปหั่นไปนี่ไปพอหั่นพอนี่บ้านเปิ้นอย่างอี้บ้านเฮาอย่างอั้นประเพณีเปิ้นอย่างอี้เปิ้นยะอย่างอั้นอย่าเนาะมันก็เฮาก็จะได้เรียนรู้คนเฮานี่เรียนรู้ตลอดชีวิตจนหมดลมหายใจมันอยู่ที่แต่ตัวเฮาว่าเฮาจะรับได้น้อยมากหมอกใดเอาความหรือว่าเอาสิ่งที่เฮาไปหันนะมาปรับมาปรุงมาเปลี่ยนแปลงชีวิตมาดำเนินการชีวิตอย่างครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเสียสละเวลาจัดรายการก็มาให้ข้ออัดข้อทำแต่ละตนแต่ละองค์ก็สไตล์ไผ่สไตล์มันเนาะอย่างตัวเป็นเลินนี่ก็อู้ดังอู้ห้าวอีนะอย่างท่านอาจารย์พระครูก็อู้นิ่มอู้ม่วนอย่างตัวลงยองก็เป็นสำเนียงเป็นน้องยองเฮาอีนะท่านอาจารย์สมชาติเพื่อก็เทศอธิบายขยายความครูบาอาจารย์แต่ละตนแต่ละองค์ก็ความสามารถความถนัดข้ออัดข้อทำมันก็เหมือนกันจะให้เหมือนเดียวกันหมดนักบัดดีอาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนามันมีละพี่น้องคณะสัตยาเปิดวิทยุนี่ขวัดไปเปิดเพลงบรมคมคำละเฮามีหลายหลากแต่ว่าแม้แต่คนภาคกลางเปิ้นก็ใครมาฟังเฮาตุเจ้าเมืองเหนือเฮามาเผยแผ่ธรรมะคนภาคอีสานคนภาคใต้เปิ้นก็ใครฟังแต่ว่าบางคนเปิ้นก็บ่สามารถที่จะแปลกำเมืองเนาะกำเมืองได้แต่คนที่เปิ้นมีความขยันหมั่นเพียรเปิ้นก็สามารถที่จะไขว่คว้าเสาะหาว่าอย่างอู้กำเมืองมาเดียวเนี้ยเนาะอู้กำเมืองเนี่ยเปิ้นก็ฮู้บางคนเปิ้นก็เข้าใจแต่เฮาโชคดีที่เฮามีครูบาอาจารย์ที่เสียสละขึ้นสีขาวนี้กว่าจะเป็นอย่างอี้นี่ใจเวลาปัดต่ำกว่า20-30 ปีพี่น้องคณะสัตยาคณะสงฆ์อำเภอฝางตุปิเลินลักมอนิเตอร์กลุ่มขึ้นสีขาวน่ะได้3 ปีจนท่านอาจารย์เมตตาเปิ้นไปทำให้เมืองฝางถึงแจ้งเกิดได้พี่น้องมาอันก็อยู่ได้
ในห้อยได้ดอยพระละอยู่องค์ขอลงอ่างขางวะละพี่น้องได้เมตตาจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระนักเผยแพร่ที่มีความตั้งใจแม้แต่บ่ได้เด่นได้ดังอะไรอย่างในของเรื่องแต่ว่าการเผยแพร่คือข้ออัดข้อทำขยายความง่ายๆอธิบายง่ายๆเอากรรมง่ายๆเอากรรมบาลีอย่างเนี้ยเอามาขยายความง่ายๆครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์ก็มาอธิบายขยายความเพื่อแจมแจ้งเด่นแจ๋แม้แต่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องเดียวกันก็จริงแต่ว่าครูบาอาจารย์แต่ละองค์น่ะเปิ้นก็มีข้ออัดข้อธรรมมีวิถีมีกลสโลบายที่จะอธิบายขยายความในธรรมคือพี่น้องคณะสถาได้ฟังแล้วก็เกิดจิตประสาทะเชื่อมั่นในคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่เราได้เจริญรอยตามเปิ้นเนี่ยก็ได้ครูบาอาจารย์เนี่ยตัวอย่างเฉพาะหลวงพ่อพระโคสมเด็จธรรมเสวีหรือว่าหลวงพ่อม่อนฤาษีนี่ครูบาอาจารย์คือสมญานามว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเปิ้นพระไตรปิฎก45เล่มเนี่ยเราเกิดพอเตอะเล่มเดียวเขายังมีโอกาสเขายังบ่จำหลวงพ่อนี่ข้ออัดข้อธรรมข้อวินัยอย่างได้หลายอย่างเป็นจำแม่นเพราะเปิ้นเฮียนครูบาอาจารย์เปิ้นมีปัญญาบารมีมาตั้งเองพอพี่น้องพี่น้องให้งูยังปิกจะเนาะพี่น้องให้งูในอยู่ตั้งหลังนี่กะโอ้มาอยู่นี่เมืองเราเนี่ยดีมเล่าขวัญเนอะก็ว่าปิกแล้วว่ะโดยโยมกนกพิษชัยนาเนาะแล้วก็แม่ครับแม่ปันแม่บุญปันมันต่อบุญบนชักเตี่ยมได้ก็แม่ปาถามแม่ปันแล้วพี่น้องตะกี้ก็มาแม่กำนันอดีตแม่กำนันเนอะต้นพึ่งเปิ่นปิกละแล้วพี่น้องเวียงป่าเป้าเรียนเจอเนอะอันก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวขนมจีบเดี๋ยวตุ๊กปีเลนจะเรื่องเมาแล้วขนมจีบกับอันปลาหมึกพนักสัก6 โมงกันเนาะสัก6 โมงป่ายพนัก เดี๋ยวจะเปิดอินโดเปิ้นเป็นลูกสัมปตองมันได้ขายก็อาจารย์มาถึงปุ๊บเปิดโรงทานพอดีว่ะบ่ได้ขายสักเกนว่ะยังไงก็จะเป็นจังได้อาจารย์หรอยังอยู่เหมือนเดิมไม่หรอกไม่เอาปลาหมึกวะนะเอาเต้าใดนี่เนาะก็ช่วยไปเอาไปมาช่วยอันปลาหมึกแห่งบอกว่าก็ได้ถ้าอาจารย์นมช่วยกันไปนะเนาะเนาะกับท่านตุปีนมถ้าอาจารย์วันใหม่นะก็ช่วยกันไปนะเนาะบอกไปมังปานก็เหมือนกันร้านลูกจิ้น4 ล้านไปจะเปิดโรงทานเนี่ยได้อาจารย์ว่ะก็ดูเปิ้นก็ช่วยจะน้อย ก็จังว่าเนาะช่วยกันไปเพื่อโอกาสหน้าเปิดพิกมาช่วยวัดปากทางเจริญครูบาอาจารย์เปิ้นมีการมีงานมาแน่เนาะเปิ้นก็จะมาช่วยเฮาหมกเปิ้นมาได้เปิ้นก็จะบอกเจ้าหมู่เจ้าฝูงก็ได้เนาะอ่านมาเอาแล้วนิมนต์ตัวลุงนิมนต์ครับตัวลุงก็บอกได้สองอ่านน้ำก่อนเลยสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแสดงความนับถือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านเจ้าวาดวัดปากต่างเจริญแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะแล้วก็ขอบคุณทางตุปี้เจริญโชติธรรมโมนะเมืองฝางเปิดก็ได้มามาเอิญนาสาระหลายอย่างต้องขอกราบขอบคุณ
ตุพี่เลินเพิ่นจะลวดเข้ากำโดยเข้ากำหลวงที่วัดม่อนฤาษีอันนี้ก็เป็นจิตอาสาแถมรูปหนึ่งด้วยนะเกี่ยวกับวิทยุเสียงธรรมจากเมืองฝางนะเปิ้นก็ได้มาช่วยงานหลายวันแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณที่ได้เปิ้นได้ขั้นรายการได้มาอู้มาจ๋ากับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วตอนนี้นะเวลาก็5 โมงป่ายแล้วเนาะญาติโยมทั้งหลายคนก็กำลังทยอยกันมาภาคตอนค่ำนี้จะมีสีสันไปแบบนึงเนอะ โดยว่ามันจะเย็นโดยแล้วเขาจะหันองค์พระธาตุงามเนาะไฟแสงสีตระการตาตรงนี้ญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาเนาะต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาเจ้า40,000เนอะท่านพระครูปลัดจำนันสุทธิโรวัดสันกู่ทองท่านครูบาเจ้า40,000เพิ่นจะมาจำวัดมานอนโดย ตั้งอกตั้งใจมาถ้าเมื่อไงแล้วนะแล้วก็คืนนี้ก่อนนอนเนี่ยพรุ่งนี้จะไปสาเขากำที่วัดม่อนฤาษีนี่ก็จิตอาสาแต้มรูปนึงเด้ออาจารย์ท่านพระอาจารย์ครูบาเจ้า40,000นี่เพิ่นเป็นประชาสัมพันธ์โดยมีงานบุญงานกุศลที่ไหนเพิ่นจะเป็นโฆษกพิธีกรพิธีการเพิ่นก็ชัดเจนในศาสนพิธีต่างๆนะญาติโยมตอนนี้ก็มีโฮงตาลโฮงตาลก็มาเรื่อยๆคืนนี้พระจะมาปล่อยเคราะห์ปล่อยน้ำเนาะ ปล่อยว่าวไฟโคมไฟปล่อยเคราะห์ปล่อยน้ำ13น้ำ15นี่สัพพทุกโศกโรคภัย108 แก่นก่อนเด้อนะญาติโยมก็มาบูชาได้แล้วก็เขาจะไปปล่อยไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์นี่นะเพิ่นว่านะแล้วก็มีคุณโยมในไพบูลย์นางกิ่งการยาวิโรธอุทิศบุญกุศลนะตานไว้ไผ่ภาคหน้าเด้อพร้อมบุตรหลาน1 ซองเนาะอนุโมทนาแล้วก็คณะแม่บ้านดอนเชิญหมู่ที่24ต่างร่วมบุญมาแต้ม1 ซองนะแล้วอันนี้ตะกี้ตุปิต้อมท่านพระอาจารย์วัชระนะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากตางเจริญเลยเนี่ย ตุปิต้อมมาเขียนไปเลยนะสร้อยมาเขียนยืนนะ ขอโทษนะน่ามันตั้งคนเดียวเนี่ยตอนนี้ห้องตาลก็เปิดไปเรื่อยๆนะโยมนะดูโอ้อยู่เมืองไทยไปขวกกันนะยังเนาะใครอยากให้กินอะไรอย่างก็ได้หมดใครอยากมานะโยมนะพี่น้องห้วยงูในแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในตังปันลำผ่ามเต็นวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มัคคณายกเสียงดีแล้วก็เพิ่นจะได้มาทำพิธีในการเวนตาลโดยเนาะพี่นาน7 สีพี่นานอินสมเตปินมัคคณายกจากวัด7 ลินนะในนามของอาจารย์พระครูท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมก็มีการตัดไหวลูกนิมิตปุพพสีมาที่วัด7 ลินเนอะวัดของพินาน7 สีก็ไปร่วมบุญกุศลแต่ถ้างานตัดไหวลูกนิมิตผูกพัทสีมาถ้าเป็นตังกรุงเทพปุ้นี่นะตังไตปุ้นะป้นจะถือว่าเป็นงานใหญ่7 วัน 7 คืนกันเนอะ เพื่อจะทำพิธีกันนะครับขอบคุณครับทุลุงขอแทรกแป๊บหนึ่งเอาเลยครับกับเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงแรงนี่นะครับกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าที่มาช่วยงานทุกรูปเนอะ
6 โมงแรงเขาจะตานกับพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรที่มาช่วยงานที่วัดปากทางเจริญนะครับครับแล้วก็ตุเจ้าวัดปากทางเจริญตัวปูจานตัวนะครับกลับมานั่งกันที่หน้าเก้าอี้นะครับที่จัดไว้ประมาณ20 กว่าตัวนะครับกับขอย้ำตุลุงบอกกำเนิดกับไวสาขอบพระคุณครับอันนี้ก็ชัดแจ้งชัดเจนแล้วพี่นานเปิ้นประกาศไปพี่น้องศรัทธาก็รับทราบเสิร์ช แต่ตุลุงมีสิทธิ์แล้วครับตะกี้แล้วนี่ก่อที่พระเนนที่มาช่วยงานเนาะทีมงานวัดฝ่ายหินตัวเนอไปใต้กันนำกล่องตุพี่หนุ่มก่อนนี่ตุพี่ตะวันเขาโตจังฟ้อนมาแล้วเนอกำเดียวเขาจะได้พอเปิ้นฟ้อนไอ้น้อยช่างภาพเนาะนี้ก็เปิ้นเป็นเปิ้นเรียกว่าไอ้น้อยมือนิ้วทองคำซัตเตอร์อ่ะ เปิ้นได้ถ่ายภาพเก็บภาพไว้น่ากินข้าวก่อนเด้อกองทัพนั้นเดินด้วยท้องขอบคุณแม่สีดาโดยเนี่ยเปิ้นเอาน้ำอารมณ์ดีและบักกอกใส่น้ำพริกตะแดงย้อนยุคตะกี้ตุลุงเกียวบอกพุทธรูตาเป่งลึงเฮ้ยบักกอกของครูบาเจ้าปุ้นวัดพระพุทธบาทอุดมบุญนะบักกอกของครูบาเจ้าก็ขอเชิญได้เนอะอีป้อยแม่เขากำลังมาก็ดีนะเดินเนอะมันจะ เนี่ยญาติโยมการข่าวสารงานบุญงานกุศลท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งเป่งดีเป่งงามโดยวันนี้นะฮะมีฮั่นปีนั่นนะท่ามกลางสายฝนเนาะมีฮั่นปีนะฝนตกปล่อยตอนนี้ที่เขาจะฟ้อนในตอนพระเบิ้ลเดินเข้ามาเป็นเส้นเป็นสายจะฟ้อนผ่านปาตีดนึจังฟ้อนเพิ่นก็เตรียมพร้อมตลอดเนาะถ้ารอพระสงฆ์หมู่ใหญ่คณะสงฆ์เปิ้นมาแล้วเขาก็จะฮือเปิ้นฟ้อนต้อนรับถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ที่มาจากทิศทั้ง4ประมาณ300 กว่ารูปนะเลยเนี่ยโฮงตาลอย่างนี้มาเต็มแล้วโฮงตาลถ้ามาแล้วพอที่นั่งที่วางของบนเนี่ยมีก๊อกโดยมร่างกาแฟอีกนี่พอ1 ที่ ฉะนั้นก็ญาติโยมเนาะตอนนี้ตั้งโขงพระธาตุกำลังเตรียมการเตรียมงานงานอย่างนี้จะมีปีไหนเตื้อเดียวนะโยมเรื่องงานเรียกว่างานแฝดงานพี่งานน้องเดี๋ยวนี้เป็นงานน้องอยู่เป็นงานวัดปากทางเจริญเพิ่นบ่เอามื้อเอาวันเนี่ยเอาวันที่11เป็นมอกนึกแล้ววันที่12ก็ต่อด้วยงานพี่ก็คืองานเข้าปริวัติกรรมของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่วัดปากทางสามมันหลายนะเชิญเนอะญาติโยมที่มาแล้วก็ดีโอ้พระคุณเจ้านิมนต์นะครับเนอะที่ได้เดินโอกาสมาแล้วก็ดีพี่น้องศรัทธาใครอยากกินข้าวปนปุนเนอะโอ้พี่นานตั้งพี่นานเขาก็มาแล้ววันนานก็ไปฟังประดำใดอย่างปลาถุงแล้ว กองทัพนั้นเดินด้วยท้องด้วยพี่น้องตังห้วยทังมากินข้าว ตามกุปีแต่ก่อนมีข้าวหลามนะแต่ประเดี๋ยวนี้ก็มีหลายอย่างอยู่นะตังรถโชเฟอร์สารถีคนขับรถที่จะรับพระคุณเจ้าเตรียมตัวได้เลยเนอะสแตนบายได้เลยนะ
เลือดบักกินาทีนะเพิ่นเตหูกำกันเขาจะได้ล้อมหมุนไปที่วัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีไปฮับพระคุณเจ้าที่จะได้เดินทางมาคิดเที่ยวก็ถึงหูกันเนาะพระคุณเจ้าก็มีนักมีหลายโดยเฉพาะพระเนนเฮานื้อที่มาช่วยการช่วยงานนะตกปัดราษฎรกำเดียวมานั่งที่ห่วงพันที่เก้าอี้ที่เปิ้นนั้นขาวฮะนะเพราะว่าทางคณะสัทธาเปิ้นจัดตานแล้วนะเพื่อจะทำบุญจัดตานที่เปิ้นมาช่วยการช่วยงานโอ้วันนี้ปีหลายน้องนักพี่น้องสัทธาพี่ลูกหลานพี่น้องไตโอ้ยนักขนาดแต่เปิ้นมากินมาตานกับพี่น้องไตแต่อย่างตุพี่เลินว่านะพี่น้องไตในเปิ้นห่มกินห่มตานเนาะเอาละปีไหนก็มีเตือเดียวเนอะศรัทธาญาติโยมไปจะร่วมทำบุญกินตานช่วงนี้จะร่วมทำบุญมาปูจาจัดตานห้องน้ำกาเนี่ยเป็นห้องครัวที่เพราะห้องครัวนั้นมันมีทุกอย่างข้าวน้ำโปจันนะอาหารนะเหมือนกับเฮาไปไปตานสลากมันมีกล้วยขี้ปุ่มเนี่ยมีกล้วยขี้ปุ่มนี่มันจะมีหั่นมดนะข้าวน้ำกำกินห้องครัวหลังใหม่ก็เจิญได้เนอห่วมบริจาคให้โอ้ห้องตานมาแถมแล้วช่วยกันยกกำถ้าพร้อมแล้วโอ้ของท่านอบตได้ขอบคุณเนอท่านอบตทางงานเปิ้นได้เอาห้องตานเข้าแอปมาด้วยเจริญพรเอามาแล้วตังศรัทธาญาติโยมพี่น้องตังคณะสัตยาจากมณฑาทิพย์ไฟนี่ก็แม่นหมดเลยไฟ6 โมงก็ไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้ไปเลยจับเอาเปิ้นมาเจ้าหน่อยก็ได้ไปยังโชเฟอร์สารถีเนอร์ประกบขึ้นรถเลยหมุนเลยล้อมหมุนเลยเนาะกว่าที่เขาจะไปที่ปุ้นแถมโน้สำหรับรถที่จะไปฮับพระคุณเจ้าก็ขอเกียมเนื้อเกียมตัวเลยเนอะเดี๋ยวเพิ่นเอาไปตานกันเดี๋ยว6892กันเดียวโชเฟอร์กันเดียวอปพลมาจัดระเบียบรถกันเนอกันเดียวรถจะมานักนะเดี๋ยวมานั่งนะก็นอกจากพุทธเดินเนี่ยเขาอิ่มว่าปีแล้วเขาเอียนเอาแล้วเนาะมาแล้วเอาประกาศเลยนะโยมเนอะโชเฟอร์สารถีล้อหมุนเลยไอ้พันว่าไปเลยไปเอารถไปที่วัดม่อนฤาษีเลยนะกว่าที่เพิ่นจะรวมตัวนะทุกเจ้าถ้าแตกแถวรวมตัวยากนะ ก็เดียวไปเลยนะโชเฟอร์สารถีให้พันว่าตามกูปีแล้วเนี่ยที่ใหม่มณฑาทิพย์นี่บอกอีเนี่ยทุกเจ้าเพิ่นมาแล้วนะเนาะไปเลยเนอะล้อมหมุนเลยนะครับแต่สำหรับโชเฟอร์สารถีคนขับรถออกไปที่วัดม่อนฤาษีไปฮับพระคุณเจ้าได้เลยเนาะเอามาเลยแม่เขาไปจะห่วมทำบุญมาตอนนี้เนอะห่วมทำบุญสร้างโฮงครัวด้วยกันตามแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอปพลเขามาตอนนี้ด้วยเนอะรถนักมาติ๊กๆแล้วนะรถนักอันนี้รถโฮงตาลมาเต็มแล้วเชฟโลเล็กเอาช่วยกันยกกรรมพี่ไอ้ไต้หัวเขาไม่ได้หมดโฮงตาลมาเรื่อยๆรถนี้ก็จะวนไปทางซ้าย
ก็ขออนุโมทนาเนาะกับสายทานน้ำจิตน้ำใจกับศรัทธานักศีลน้ำบุญสาธุชนญาติโยมฮะคมว่าวไฟว่าวไฟแก่นเท่าใดโอ้ใครเก๋ไปก็โอ้โรคของนั้นมาหาเงินให้เปิ้ลนะกะฮะมันมีลูกเล่นก่อนดูโคมไฟเนอะหมดแล้วหมดเลยมีตัวอันเนาะลูกละ100ว่ะก็ขอเจิญเนอะไปจะปูจาไฟมาถึง100ว่ะก็108กันนะ108108ไม่พูดแล้วเนาะที่เปิ้ลหูบูจาไม่นี่เนี่ยประมาณสัก30เนาะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วก็เอามาแถมนะเอาละสัตตานะปปลเนี่ยมานี่สัก2-3 นายกะมาจัดระเบียบรถโดยนะอีซุสุเนี่ยดากันบอลนะขอย้ายกรรมเลขทะเบียนเนี่ยตุลุงกดตาลายห้อง6892เดียวขอขยับขยื่นเคลื่อนไปทางหน้ากรรม6892เนี่ยเลขงามมาแล้วเปิ้ลเอาครัวลงมาได้หรอซาเล้งไผ่ขำช่วยกันยูกำดูมันมีสปะนะน้ำเต้าหู้มาแต่แล้วปลาท้องโกยังจะตามมาทีหลังวงตันใดถ้าพร้อมบอกให้พี่หนานเสิร์ชพ่อจานด้วยจะจัดพระเจ้าหน้าที่แต่มาปั่นปอน อันนี้แบบโอเพ่นมาถึงเปิดเลยเลยนะคือไม่จำกัดการมาถึงก็เปิดเลยโฮงตาลทุกโฮงอันนั้นเพื่อมาขายกันเป็นอย่างพักละไม่ใช่กันนี่ ครับ มี ก็ สัปปะนะ แทรกหน่อยครับท่านตุลุง อะไรครับอะไร ก็เวลาแห่ม9 นาทีนะครับนิมนต์เนอพระสงฆ์องค์เจ้ารวมถึงพระเนนของวัดปากทางเจริญด้วยนะครับทุกรูปเนอนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องนิมนต์มานั่งที่เก้าอี้นะครับนิมนต์มานั่งเก้าอี้ที่หน้าที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนั่งอยู่นะครับเพื่อจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมเป็นเครื่องตอบแทนน้ำใจที่ได้มาช่วยการช่วยงานนะครับนิมนต์เนอบ่ต้องอาบน้ำเจ้าก็ได้มาฮับเพียก่อนนะครับครับนิมนต์เนอท่านพระคุณเจ้าทุกรูปครับที่มาช่วยงานนะครับที่มาช่วยงานที่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยงานบางรูปก็มาหลายวันหลายคืนแล้วนะครับกับนิมนต์แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องเดี๋ยวสกรรม1 ครูบา 40,000เพื่อจะได้โยงขันแก้ว5 โกฏถากเนอนะครับตุ๊พี่หนุ่มนำทีมเลย อันนี้ทีมงานถ่ายทอดนอกสถานที่แต่ตุ๊พี่หนุ่มตุ๊พี่ตะวันก่อนเนี่ยนะลูกพระหลานเนนมาเลยทำเวลาหน่อยดู เดี๋ยวครูบาเจ้า4 เหมือนเพื่อจะโยงขันแล้วแม่เขามาถึงมานั่งตรงในแม่พอสมควรครับว่าจะหอมมาได้เนื้อผ่าจะหอมตาลหงครัวใหม่นะเจอบ้านเนอแม่บ้านดอนจื้นหมู่ที่24ห่วมตามบุญมาแด่ม1 ซองแล้วก็มีในไพบูลย์นางกิ่งการยาวิโรธตามบุญถวายตาลหงครัวแด่ม1 ซองเนื้อขออนุโมทนาเนาะขอบุญกุศลได้ปกปักรักษามูลศรัทธาทั้งหลายจุนได้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจให้มากล้าขึ้นแต่เดี๋ยวจ้างฟ้อนก็จะฟ้อนตอนรับปุ้นโอ้ปอตานมาโอ้พี่น้องต้นแก้วมาจัดไหลแต่เจ้าก็มาตอนค่ำก็มานะเดี๋ยวปอตานนี่ใจถึงใจเกินร้อยมาแต่ละเตอร์นี่เอาฟักหมดมาฝากตุลุงด้วย เจิญเข้าทางในเนอะปะทางปุ้นปะทางพิหนาน74ปุ้นนะปอตานเขาศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้ค่ำมาเตือนน้อยโอกาสนี้ไปจะปูจาว่าวไฟสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมมาปูจาได้เนอะโยมแม่บ้านเพิ่นบอกว่าหมดแล้วหมดเลยเนอะอีน่ะ
นั่นน้องเอาโอ้ตัวจ้าปันใหญ่ปันสูงนั่นล่ะเนอะนะมีสติปัญญาปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสลูกมีพ่อนิดเนอะแม่นิดกาวาลีโอ้พี่น้องให้ดุงเนอเนอะหมู่ที่16นะโฮมทำบุญตานห้องน้ำแชมจำนวน1 ซองเนอะขอบคุณเนอะแม่นิดกาวาลีแม่นิดเนี่ยเปิ้นหุมกินหุมตานเปิ้นเป็นคุณวัดคุณวานะครับแม่นิดกาวาลีไฮดุงเหนือหมู่16เปิ้นก่อรวมทำบุญสืบชะตาโต๊ะข้างพิยะเนาะอนุโมทนาเนี่ยแม่นิดนึกไฮดุงเหนือแล้วก็แม่บ้านไร่สว่างอารมณ์หมู่ที่21เนี่ยพอใจเปิ้นฮับมาแล้วเพราะว่าเปิ้นปั่นปอนแล้วก็แม่บ้านหมู่ที่18บ้านทกเสือนี้ก็ร่วมมาแต่1 ซองนะฮะกรรมการเดี๋ยวใส่หีบกำแล้วก็แม่บ้านสันเห็นฟ้าหลังตัวร่วมทำบุญมาแต่1 ซองเด้อแม่บ้านถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะญาติโยมจะเอาปอนก็เชิญได้ตอนนี้ตังคงพระธาตุตังปูนนี่กำเดียวท่านครูบาเจ้า40,000เปิ้นก็จะได้โยงขันหลวงกันสำหรับพี่น้องโอ้พี่นันเพชรนั่นก็มาเนอะวิยาวัจกรของวัดดอนจันทร์เนอะเพิ่นจะมีปอยหลวงนะท่านพระครูณัฐพงศ์ก็นี่เพิ่นก็ได้มาร่วมกินร่วมทานผู้หลวงเล็กกับพี่น้องดอนจันทร์มาจัดหลายเนอะปัจจันตังแม่เขาก็มาแม่นางเขาพี่น้องดอนจันทร์มาการหลวงหลายซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะมีเพิ่มเติมแถมเนาะญาติโยมเนี่ยปัญญาศรีนางบวงเงินปัญญาศรีและก็นายสมบูรณ์ดังมาลีนายทวินสุนันทะจำนวนแถม50 บาทเนอะแต่ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลนี้จุงได้ไปฮอดไปเติงตันไปฮอดเมื่อเจ้าขอเป็นเข้าไงไปฮอดเมื่อขวายนิมนต์เลยเนี่ยสามเณรพระภิกษุสามเณรทุกรูปครับที่นิมนต์มานี่นะเดี๋ยวยอดหายนะเนอะเพราะว่านิมนต์เลยครับมาเลยครับนิมนต์เลยครับมานั่งเลยตุลุงนำทีมมาเลยนะครับปาดควายก็ได้อย่างใดก็ได้เนอะแต่ขอให้มันเป็นผ้าลังกาผ้าตุเรืองกับแม่นอนิมนต์ครับที่พิโรนคนเมืองฝางเหมือนกันเนอะนิมนต์ครับไปนั่งเทียบเลยเนอะวันเวลามันล่วงเลยผ่านไปเดียวคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เพื่อจะเดินทางมาถึงเนาะจ้างฟ้อนก็สแตนบายเนอะเกียมแฮดดี้ไดไว้นะมีเพิ่มเติมในคำลนนางลุนวัดก้าเนี่ยเนาะโดยด่วนร่วมทำบุญเนอะพี่น้องฟ้าหลังแต่100 บาทพัชรินนะฮะต้นเสียงตันไปหาพ่อสำเร็จเด็กชายกิติพงษ์ต้นเสียงตันเสียงหรือต้นเสียงเนี่ยนะจำนวนแถม1 ซองเนอะที่ล่วงลับไปแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมเนาะก็มีในวันนะปัญญาศรีอันนี้ยังตันไปหาพ่ออินแม่ป้อนางในสงเงียมแล้วก็เด็กหญิงตุ่นโดยนอกปัญญาศรีแต่100 บาทเจ้าเอามาเลยประหยัดตานโฮงครัวมานี่นึประหยัดตานโฮงครัวใหม่นายอันนันนะปัญญาศรีร่วมทำบุญตันไปหานางอรยาจันตาเปี้ยแถม50 บาทขอบคุณพี่นานอันนี้มีนางพัชริน
กันทินะอยู่บ้านใดบอกอยู่บ้านใดกัดเปิ้นตานไปหาพ่อทาแม่เที่ยงนางเพชรกันทิแต่100 บาทปันปักตังเจริญเนาะนี่เนาะมาเลยใจจริงนี่เขาได้พัดลมสักตัวนะนี่นะยุงนักโทษมันมีปลั๊กลอยตู้พี่ต้อมเพิ่นว่า ยำเจ้านี่แถม1-2เนอะอนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้ตุยขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาเจ้ามูลสัตตาได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจแม่เขาเกียมวันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะได้สวดธรรมจักรปวัตนกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุมเมติโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีประธานเสียงประธานสงฆ์ในวันนี้แม่ชีตั้งหน้าเลยแม่ชีตั้งหน้าเลย ดังนั้นก็ญาติโยมที่จะร่วมทำบุญทานกับห้องครัวใหม่ก็มาจดเอาลายใหม่เอาชื่อได้เนอะโยมเนอะมาปักต้นปักปลายที่นี่ซองเป่าก็มีนี่เพราะฉะนั้นก็คณะสัตตากำลังทยอยกันมาโอ้เป็นว่าเปิ้นมานอนกันนักกันหลายเนอะศรัทธาเนอะเปิ้นมานอนกันนักกันหลายเต็มศาลาเลยวันพวกนี้ฉันเขากินข้าวต้มแล้วเขาจะอพยพกันไปปุ่นไปที่วัดม่อนฤาษีเอาละไฟธาตุเปิดแล้วเริ่มงามแล้วโยม ไฟสปอตไลท์เปิดแล้วเพราะว่าเปิ้นจะเปิดตอนค่ำนี่แล้วเนาะเปิดการถึงวันเอาเลยครับไผ่ที่ได้ซองกับสวยเจิญมานั่งเก้าอี้สีขาวนี่เลยลุกมาเลยตอนนี้เลยไผ่ได้ซองที่อาตมาไปแจกคือเจริญพรลุกมาเลยประเดี๋ยวนี้เนอะลุกมาเด้อลุกมาเลยจุดเทียนขันห้าโกถากนิมนต์ครูบา40,000ได้ขึ้นขันห้าโกถากก่อนแล้วเขาจะเกณฑ์ตาลแล้วก็ฮับปอนท่านที่ได้ซองเสร็จแล้วก็มานั่งที่เก้าอี้สีขาวแถวหน้าให้เต็มก่อนกะเอานี่ให้เต็มขยับมาไปเป็นแนวหน้าเอามันเต็มนะเอาจุดเทียนขันห้าโกถากเลยแล้วก็นิมนต์ครูบา40,000เกียมตัวต่อไปพี่นานอินสมจะได้กล่าวคำถวายศรัทธาที่มานั่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของหมู่เฮาตั้งหลายตึงมดคนที่บ่ได้มานั่งก็จะไปน้อยใจเนาะอันนี้เขาจะได้ตานให้กับพระสงฆ์องค์เดนที่เปิ่นมาช่วยงานในตานวันนี้แล้วก็ญาติโยมแห่มกรรมหนึ่งเนอะเขาจะปล่อยว่าวนี่ไปปล่อยจันในเจดีย์พุ่นนะในกำแพงพุ่นจะไปปล่อยบ่ได้นะปูจาเนอะ ปูจาแล้วปัจจัยนั่นคือที่อยู่ในซองเนี่ยเดี๋ยวนี้ลองเปิดพอแล้วนะตนเท่าไรนะเขาจะได้ตานแล้วก็ปัจจัยที่ปูจาว่าวก็คือเอาแตนตานตอนนี้นะปูจาว่าวนี่แก่นร้อยแล้วเขาไปนั่งในหัน108 แก่นก็คือ108 เก้าอี้นะญาติโยมเขาไปนั่งที่หันปัจจัย100คือเขาตานตัวเจ้าที่นั่งหน้าเนี่ยนะกุ้มกาอยู่วิทย์กากับแม่จันเพื่อนจะแท่ง อันนี้เขาจะตานให้พระเนนที่มาช่วยงานพระเนนที่ทำงานเนาะฝ่ายหินกาพระเนนปักตังเจริญกาไผ่ม้ามได้เนอะ
เอาเป็นหนานกล่าวคำถวายเป็นจตุปัจจัยทายทาน แล้วครูบา40,000จะได้ขึ้นขันห้าโกฏากต่อเนื่องไปเลยเอาจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโม3 จบแล้วก็ว่าตัวพ่ออาจารย์เนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตจตุปัจจยานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิจตุปัจจยานิปฏิคันหาโตข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับจตุปัจจัยของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญเอาลุกไปเกณฑ์เลยเป็นตนที่เหลือก็เอามาใส่ในพานนี่เนอะเอาลุกไปเลยสตาลุกไปขยมตัวแหละขยมมานั่งวัดฝ่ายเห็นคนขับรถเนี่ยตาลหมด เอาเกณฑ์ตั้งหลังตัวเหลือก็เอามาใส่ในพานนี่ไว้เดี๋ยวเอาถวายกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพร้อมกับพระที่เปิ้นจะมาสวดเป็นต้นเสียงที่เหลือเอามาใส่ในพานนี่เลยเนอะพี่นันยกพานมาเพ่เอามาเพ่เนาะเดี๋ยวจะเอาตาลให้ท่านพระครูสุเมธแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ลูกม่อนฤาษีมาที่เหลือนี่ปั่นปอนแล้วก็เกียมไม้ลอยให้ครูบา40,000ตัวนี่อันนี้จะเอาตาลวัดม่อนฤาษีก็เดี๋ยวท่านพระครูเพิ่นจะมาสวดต่อไปอันนี้ตาลพระที่ทำงานเอาปอนเนอศรัทธานิมนต์ครับยะถาวะเลวังอาปุราบริปุเรนติสังขลังเอวเมวะอิโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนนะโสยถามณีโชติระโสยถาวาจันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวะทวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทานาสีลินิจังวุตาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุยกเก้าอี้ไปตัวคนไผ่เอาไปปุดมาตาลหัววัดคนเท่าได้นั่งตาลเอาโมพ่อตาลต้นแก้วไปปุดเลย
เอาหันหน้าไปปุ้นท่านเก้าอี้ตัวนั้นหันหน้าไปทางใต้ที่เอาไปใหม่นี่หันหน้าไปทางเหนือหมู่ที่จะไปตานหัววัดมาตานใหม่ไปตานปุ้นเด้อไปตานทางปุ้นหันหน้าไปทางเหนือกะเอาไปใกล้ๆปุ้นที่ลำโพงวะเก็บเก้าอี้ไปตัวต่อไปก็จะได้โยงขันห้าโกฏากจุดเตียนแล้วก็นิมนต์ครูบาศรีหมื่นได้โอกาสขันห้าโกฏากตามลำดับไปเอาทีมงานพ่อตาลไปนั่งเลยเดี๋ยวอาตมาจะไปปั่นปอนปุ้นพ่อตาลต้นแก้วปิกแล้วกันปั่นแล้วจบข่าวอ้าวขึ้นขันห้าโกฏากเด้อณบัดนี้ตอนนี้จะได้ขึ้นห้าโกฏากโยสันนิสินโพธิโมเลมาลังเสเสนังมาอันติวิชัยโยสัมโพธิมาคาจิอานันตันตยาตังปนามามิธัมมังนะตังปนามามิสังฆังตังปนามามิมหาเจติยังตังปนามามิมหาโพธิรุขังสานตุนสานตุโอกาสปันเตกาเดสัพพัญโยพระพุทธเจ้าเลิศดวงดีสมปานมีสร้างไว้แล้วในอดีตได้เสด็จมาเมืองสิตาเนิดในต้องเกิดในต้องแม่ชื่อว่าสลีมหามายานานใด10 เดือนเป็นตราแล้วตนแก้วก็เสด็จออกจากกัปปะมันดาเตียวไตได้7 บาทอย่างยามนั้นก็มีดอกบัวสร่างมารองฮับเอาเจ้ากิ่งเราก็จำซึ่งแม่แห่งตนเจ้าว่าเกิดมาในป่าวจัดนี้จักใดเป็นพาแต่โพธโลกาตัดนั้นพระมันดาจิงเสด็จคืนสู่ยังที่อยู่เวียงใจใด7 วันแม่เจ้าก็เสด็จดับขันไปเกิดจันฟ้าเลิศตาวาติงสาพระกมาพิจารณากวาดหูว่าคนมวลหมู่ในโลกสงสารย่อมปาปานด้วยอันเกิดแก่เจ็บตายเจ้าก็กระนิ่งหมายอันเคยไปบวชเพื่อว่าได้หลุดพ้นโตดในภาวะสงสารก็ปฏิสันทานซึ่งสันตะอมาตนางหูสัญญากันลุงเจ้ามาเจ้าก็เสด็จขี่ม้ากันตะกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญชราเจ้าก็เอาดาบนาเดียนแก้วมาตัดยังเกศาถือบวชแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปใจนับอ่านได้6 ภาษาเป็นขนาดเมินมาสัพพัญญูตันตยานได้นั่งบัลลังก์การเต้นแก้วอนุพิยานผ่องแผ้วอนุตลาอันคนและเทวดา
หากกราบไหวและปูชาบัดนี้นะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนิพพานไปแล้วยังไว้ศาสนาแก้วและคำสอนส่วนผู้ขาตั้งหลายโกโคยอพนมก่อนกราบไหวแต่พระบาทไทยปิตาในตีกากาละบัดนี้ก็หากว่าเป็นวันดีดิษฐีอันวิเศษเหตุว่าเป็นยกนาองค์พระพิมพาเจ้าตึงใหม่ตึงเก่านาพระตาเจ้าแห่งสักยะมุนีอันผู้ขาตังละปัตนาวิกรมนาปายโนกไม้เมผู้แก่วัดเตือวัดลามวัดเลขวัดและศรัทธาญาติโยมสาธุชนคืนสีขาวจุผู้จุคนจุหลังคางเฮือนได้ปาการตกแต่งแผงพร้อมน้อมมายังมาทุบุพภาดาจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนมาวางเว้นไว้เหนือขันปันเป็นหาโกถากปัตมะวิภาคเบื้องต้นหัวตีผู้ข้าตั้งหลายขอสุมาตวายปูจาถึงยังองค์สลีสัพพัญโยสัมมาสัมพุทธเจ้าตนเป็นโคดเก้าแห่งองค์นาลหันตาตุติยวานโกถากตวนจองนาตุคาขอสุมาถวายปูจาถึงแก่ปานวะโลกุตตะธรรมเจ้าเก่าปะการ10กับต่างพระปริยธรรมมันประกอบด้วยสาวกาตุติยกุณโนอตุลพิสักการหาพมานบ่ได้ตติยกูถากวิภาคอันโดแลกแต่พระอัญญาโกตัญญาตลาบถึงนาลาตายิสมมุติทรงในกาลบัดนี้แต่ดีลีจตุทะกูถากวิภาคอันดวนจีผู้กาขอสุมาถวายยังนาถึงพระกรรมฐานสองจำพวกคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนาปัญจมะโกถากวิภาคอันทวนนาผู้ข้าขอสุมาถวายปูจาถึงครูบาอาจารย์เจ้าอันใดสั่งสอนพยัญชนะอักขระธรรมพระอภิธรรมปิตกะทั้ง3ต่างพระปริยธรรมกรรมฐานตั้งมวลจุตนจุองค์ว่าสันนี้แต่ดีลีบ่เต้าแต่นั้นขอถวายปูจาถึงแก่พระมหาเจติยธาตุตั้งพระบาทและพระมหาโพธิลูกข้าเจ้าจุติจุแสงอันทปันนา
ตั้งไว้แห่งห้องจุมปูตะวีปลังกาตะวีปและจันฟ้าตาวติงสาบ่เศษเหตุนั้นนาบัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาทานขอจุงมีธรรมเมตตาคุณาอวายนาปฏิกาหะหับเอาอย่างปตุมิสะปูชาตั้งละอายมวลฝูงนี้แล้วแม่นว่าศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายหากใดประมาทะวจีมโนตวานในอริยบททั้งสี่หูแจ้งที่ได้กระทำบ่จอพิษจากขอบปเวนนีแม่นว่ามีแต่อเนกชาติสังสารชาติใดประมาทแล้วบ่ได้สุมาดังอันก็ดีก็ขอองค์พระมุนีสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจุงมีธรรมะเมตตาปลายโปรดลาลดโทษหายกาบาปนาอันจักกำลังอันจักไปสู่ห้องเนรปานแก่ผู้ฆ่าสักเยื่องสักประการแต่ดีเลบัดนี้ผู้ฆ่าตั้งหลายจักขอใดกระทำมังกาลกรรมอันพระพุทธรูปเจ้าตั้งองค์ใหม่องค์เก่าอันตั้งอยู่บนฐานขอกราบอาราธนาอันเชิญดวงวิญญาณอาทรงไก่ปลายแสนมากับใดตรัสพยาสัพพัญโยเป็นปาแล้วอันว่าคานามามิก็น้อมไว้นาปาตะตังกูแห่งพระพุทธเจ้าอันว่าคุณตั้งมวลขออาราธนามาตั้งอยู่ในปิมปาสารูปเจ้าทุกมือแดดเตอภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้เดินสัพพัญโยตันตยานในกาละเมื่อใดดังอ่านตั้งยานางอันว่ายานอันนั้นหาที่สุดบ่ได้ขอโอกาสอาราธนามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปองค์คำเจ้าตลาบต่อเต้าหาปันภาษานิเตออันว่ายาน16ก็ดีอริยสัจจะทำตั้ง4ก็ดีมรรคยานตั้ง8ก็ดีโพธิปักกิยาธรรม36ก็ดีขออาราธนา
มาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปอัตนาเทพบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาราตุมีฤทธิเตจะจุตนจุองรักขันตุจุงมาอภิบาลปกปักรักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับด้วยพระธาตุเจ้านี้อยู่กับศาสนาต่อเต้า5,000 ภาษาผู้ใดได้มาปูจากับไว้ก็ขอได้มีใจการคือสุขในเมืองโกนและเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลานเนลปานเจ้าก็ขอสมดังกำมักกำปาถนาจุเนื่องจุประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีนามามิพุทธังคุณสาการันตังนามามิธัมมังมุนีลาชัตเทสิตังนะมามิสังฆังมุนีราชาสาวกังนะมามิกากายเยนะวาวาจานะวามนัสสาวาวะมาตนังวาอาการะวังวาอากาสิมาทิสวายะอาตมังปฏิกโรมาติสังโนปันเตพุทธาธิรัตนาปัจจกังอนุกรรมังอุปัฏฐายาอัจจยังอัจจยตุปฏิกันอันตุสัพพังตุสังฆมันตุโนสาธุสาธุสาธุบรรดาเอาเข้าไปถวายประธานเนอศรัทธาเดียวเข้ามานั่งต่อเฮเนอมีตัวแทน1 ท่านเนอไปถวายท่าน 40,000ถ้าครูบา40,000เนอ1 คนนะครับไผ่ก็ได้เนอเข้ามาถวายปัจจัยครับเรียนเชิญเลยครับไผ่ก็ได้ครับเรียนเชิญเลยครับอีแม่ที่นั่งอยู่นะใกล้ๆน่ะเจอเลยครับที่ครูบา40,000นะครับครับศรัทธาที่เขานั่งประเคตะกี้เข้ามานั่งที่เก่าเฮเนอร์ที่ตัวเก่านั่งที่ไหนเนี่ยกำสวยดอกกำซองสตางค์เนี่ยแกนั่งที่ไหนมาเรียนเชิญเข้ามานั่งเลยนะครับเรียนเชิญเลยเนอะเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวคนอื่นเพื่อจะได้มาแล้วจะได้มานั่งต่อจากเขานะครับเข้ามานั่งครับเข้ามานั่งให้เต็มเลยแม่เข้ามานั่งให้เต็มเลยแถวหน้านี่เก้าอี้แถวหน้าเนอะเข้ามานั่งเต็มนะครับเรียนเชิญเลยครับกับท่านพระคุณเจ้าที่ได้เข้าปริวาสกรรมนะครับที่วัดบ้านฤาษีนำโดยหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าสำนักนะครับมาเป็น300 รูปนับว่าเป็นมหามงคลกับปู่เฮาท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้เราจะได้ทำมหากุศลนอกจากจะได้บุญได้ของดีๆแล้วนะครับจะได้กุศลคือความฉลาดนะครับจะได้นั่งสมาธิเกิดปัญญานะครับจะได้ฟังพระสงฆ์ข้าเจ้าได้เจริญพระพุทธมนต์
นะครับสวดธรรมจักรปวัตนสูตรปฐมเทศนานะครับที่ทำให้เกิดนะครับพระอัครสาวกพระนิพพานจะเป็นอัญญาโอนท่านพระพี่น้องเวลาเราสวดถ้าเขาสวดได้ก็สวดตัวเดเนอร์นะครับถ้าเขาสวดมาได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเกิดสมาธินะครับเหมือนกับค้างคาวนะครับครับเจ้าหน้าที่ประสานท่านสสสุรพลกำเนิดว่ามาหรือยังนะครับครับเจ้าหน้าที่ที่ประสานนะครับท่านสสสุรพลหรือว่าเฮียเซงนะครับปัจจุบันนี้ท่านเป็นที่ปรึกษาประสานให้กำเนิดครับว่ามาหรือยังนะครับขอเสียงปรบมือให้จ้างฟ้อนนะครับถึง2ท่านนะครับอรชรอ่อนแอนเมืองนางอัชลาอับสรสวรรค์นะครับได้ฟ้อนให้หมู่เฮาโยนกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นความอ่อนช้อยนะครับดูแล้วเพลินหูเพลินตาและเพลินใจอนุโมทนาลุงด้วงนะครับวิยาวัจกรมามอบรางวัลให้นักจ้างฟ้อนทั้ง2ท่านเด้อครับลุงดวงมาเอาซองก่อนนะครับเอารางวัลไปมอบให้จ้างฟ้อนเนอะครับทำดีย่อมต้องมีรางวัลนะครับตอนนี้ตู้ลุงสนันนะครับตู้ลุงสนันหรือว่าตู้ลุงยองนะครับนิมนต์เลยเนอะขั้นเวลาจนถึงประมาณทุ่มนะครับเคารพครับเอาไม้ไปฮื้อตู้ลุงเพราะว่าตู้ลุงเพิ่นแบบมีไม้มาอยู่ที่เพเดี๋ยวหัวไปฮื้อนะลุงเนอะแป๊บหนึ่งผู้มีวาทศิลป์นะครับเป็นเงินเป็นทองเป็นบุญเป็นกุศลเนอะองค์เจ้าหน้าที่ทั้งป่าแหละนะครับจนถึงวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่นานสมเตปินเนาะเช็ค1-2เพิ่มไมค์ตัวนี้หน่อยเนอดีเจโอ้ขอบคุณเนอสำหรับกาแฟกันเนี่ยประดุลปาติคำเอามาถวายตอนนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน300กว่ารูปได้มีสมณเมตตานั่งแวดธาตุกันมดแล้วเนอ2-3จันกันนะโยมเนออานัสสัญญาณช่วงนี้ก็มีศรัทธาที่เพิ่นมาร่วมกินร่วมตาลเนาะที่เพิ่นมาร่วมทำบุญสร้างห้องครัวใหม่นะโยมเด้อตะกี้ฮอดตาลห้องน้ำไปแล้วยังจะบูรณะแถมถ้าร่วมสร้างห้องครัวใหม่แถม200 บาทตอนนั้นก็ไม่มีนะในจันลันนางจันศรีวัฒนานุกุลโอ้วันนี้ผู้ช่วยจันลันเนอะผู้ช่วยบ้านดอยน้อยน้องนางสาวลลิตาวิวัฒนายายสาวยัวขาวทำบุญแต่500 บาทนี่นะยายก็น่ะเนาะยายยอสาวอีกก็เนี่ยนะ
ผัดร่วมทำพี่น้องร่วมทำบุญจากแถม100 บาทเนี่ยม่วงนิมิตนี่กันนะสันปะยางกันโมรณาเดี๋ยวการสวดด้วยวะนี่โรงทานอันนี้ก็ร่วมทำบุญแถม40 บาทเนอะโรงทานปรากฏใส่ยอดตัวแม่อัมพรตันสาวร่วมทำบุญพร้อมกับม่วงพี่น้องเนอะร่วมสืบชะตาตกค้างเป็นอย่างเนอะแถม100 บาทต่อจากนั้นก็มีเพิ่มเติมนายพินิจนางพินเนาะใจมาร่วมทำบุญพี่น้อง2 พี่น้องม่วงพี่น้องแถม100 บาทสร้างทำบุญใหม่เฮาตัวเนาะแล้วก็มีป้อมบุญส่งแม่บัวผาพี่น้องหนองม่วงหมู่11ร่วมทำบุญพี่น้องตำบลยางครามแถม100 บาทก็ยินดีกับเจ้าพี่ในน้องสตาตัวมีทวีแสงจันทร์ใจสิทธิ์ร่วมทำบุญสร้างหงกวมใหม่นะฮะเจ้ากรรมในเวรต้าบาโอเนอร์จำนวนแดม1 นะพี่น้องต้าบาโอร่วมทำบุญมาแดม1 แล้วก็มีลุงละพินนี่กันกันทาสีร่วมทำบุญต้าบาโอเนอะร่วมทำบุญแดม1 พ้นจะทราบว่าใดจัดที่ใดเขาก็จะได้มีกลิ่นมีกลิ่นอย่างอุ่นหนาฝาข้างไม่อับไม่จนได้กลิ่นตลอดกาล ร้อยตำรวจอันนี้ผู้กองชัยพรเนอะพิมพ์นางพิมพ์พันธ์พิมพ์สมุดร่วมทำบุญต้าบาโอร่วมสร้างโรงครัวใหม่แถม1 นะผู้กองชัยพรนี้ก็เป็นดีเจนะจัดรายการมีตึงข่าวสารต่างๆโดยร่วมทำบุญโดยแต่กับปัจจุบันจาตุงนโยมเนอะปูจาตุงปัจจัยเชิญกันได้สาลิตานางสาวพัฒนาพรสาลิตาหน่อยนางสาวมัญจนานิ่มนางสาวพัชยาแนนอันนี้จากลำปางเนื้อห่วมดำบนหนองยาสูตรกันพร้อมกับสวดอิติปิโส108 จบในคณะสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน300 กว่ารูปภายใต้การนำประธานในการสวดมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครอบครัวของนายสว่างนางแว่นแก้วลาลิตานะฮะแล้วก็มีนางสาวพัฒนาพรนางสาวมันธนานางสาวพัชยาแล้วก็เด็กชายมาวินนะร่วมทำบุญจากหนองยาวแถม1 เนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมนางบุญทิราโยตาหนองยาวลำปางเด้อแถม1 ในถนอมนางจันแก้วขอดเดจันทิพย์วงพรมร่วมทำบุญจากหนองยาวลำปางแถม1 แล้วก็ยังมีเนอะอันนี้เปิ้นก็ร่วมทำบุญมา2 มานี่แล้วหมายมีแม่กรกมลเปิ้นอยู่ดอยน้อยพัฒนาเนอะแถม100 บาทสร้างห้องน้ำไม่รู้แม่หม่อมเนอะตันวงแม่หม่อมนะหม่อมตันวงของร่วมทำบุญห้องน้ำโดยสวดอิติปิโสโดยนะแล้วก็ทำบุญที่พระครูสุเมธปุ่นคือเข้ากรรมตัวเนาะว่าไฟพระเจ้าปูจาเนี่ยลูกละ100 บาทเนี่ยปูจาว่าไฟโคมไฟปูจาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์พระเจ้าแหกมานก่อนนะแก่น100
ไม่ว่านะปูจาธาตุสี่ตรากิเลนธาตุสี่คือธาตุน้องใหม่พัฒนาเด้อร่วมตามบุญแถม100 บาทเจริญพรเจ้าซองเป่าไม่ได้พุ่นเนี่ยโยมเดี๋ยวจะเขียนชื่อนายบุญสมนางพิจิตรนะร่วมตามบุญแถม50 บาทสร้างโรงครัวใหม่แล้วก็มีแม่ทองใบมหาวันพี่น้องดอยแดนด้วยมากับพ่ออดุลเก่าพ่อสมคิดก่อนนี่พ่อแก่วัดก่อนนี่ดอยแดนต้องฝ่ายมาจัดหลายด้วยตอนเจ้าได้มาไอ้ดูมาตอนบ่ายตอนค่ำจำนวนแถม100 บาทขออนุโมทนาโดยแล้วก็พ่ออินเมฆแม่ผ่องศรีปัญญาเล็กเด้อร่วมทำบุญสร้างโรงครัวใหม่แถม1 2สาธุสาธุอนุโมทนาเด้อกับสายทานน้ำจิตน้ำใจญาติโยมทั้งหลายวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุรพลเกียรติชัยกรโดยนะท่านก็จะได้มาร่วมงานในครั้งนี้บาทเนาะจันทวงศ์เนาะเอาเดี๋ยวมาปล่อยกันเพิ่นกรรม อันนี้โยมอย่างสมสิงห์เนาะเอาแถม1 แก่นเอาปล่อยกันเพิ่นโดยก็เดียวนะมา2 แก่นแล้วพายจะปล่อยเคาะปล่อยน้ำปล่อยที่โคงพระธาตุพุ่นดื้อนะแต่คืนแล้วนี่ก็ปล่อย40 ปายวันนี้จะปล่อยแต่108นะปล่อยเคาะปล่อยน้ำคือมันหอมมันหายตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นฝ้ายบ้านเฮาเมืองเฮากินม่วนตาลหวานเฮาได้ทัศนะได้ชมบารมีครูบาอาจารย์นะมาเป็น200-300หาชมได้ยากนะโยมเด้อหาชมได้ยากเลยเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเฮาเด้อหาชมได้ยากบ้านเฮาเมืองเฮาเป็นเมืองบุญกินตาลม่วนบ้านอื่นเมืองไก่เปิ้นสร้างสงครามกันเนี่ยโอ้ยบ้านเฮานี่กินม่วนตาลหวานมีเพิ่มเติมเนาะนางปิ่นประภาคำศรีพร้อมลูกหลานทำบุญถวายทานห้องน้ำแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟสวดอิติปิโส108 จบอีก300 บาทจ้ะอนุโมทนาเด้อแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเนอะตอนนี้ท่านมหามาแล้วนิมนต์ท่านมหากันนะครับเนาะแล้วเวลาแฮมเล็กน้อย18:42 นาทีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเรื่องต่างๆเนาะจากทางสถานีตอนนี้เปิดออกอากาศเนอะศรัทธาตอนนี้ออกอากาศขอบคุณสถานีทุกสถานีที่ได้มีเมตตาเชื่อมสัญญาณรับสัญญาณออกไปจากบริเวณงานวัดประส่งกระจายเสียงไปทางเชียงใหม่นี่ก็ได้รับเมตตาจากท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจ104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินส่วนสายใต้ของเฮานี้ก็วัดห้วยตองซัก 98.75 ตอนนี้ทราบว่าทางเมืองลี้นะวิทยุชุมชนคนเมืองลี้ก็รับสัญญาณเชื่อมสัญญาณไปอยู่ที่จังหวัดลำปางวันนี้ก็รับสัญญาณไป 106.50 เมกะเฮิรตซ์ทางเวียงป่าเป้าทางเมืองฝางศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายตลอดถึงพี่น้องทางพะเยาฟังรายการพร้อมกันอยู่ในขณะนี้เป็นรายการสดถ่ายทอดสดออกจากต่างวัดปากต่างเจริญซึ่งเป็นสถานที่
บำเพ็ญกุศลจัดงานสวดอิติปิโส108 จบขาดปีนี้หลายคนได้มาร่วมกัน14 ปีแล้วเพราะปีนี้เป็นปีที่14หลายคนได้มาทุกปีหลายคนก็ปีนี้เป็นปีที่3ที่4หลายคนปีนี้เป็นปีแรกหลายท่านมาจากลำปางปีแรกที่ได้มีโอกาสมาก็ขออนุโมทนากับศรัทธาน้องใหม่ในคลื่นสีขาวของเฮาจากเมืองลำปางเมืองรถม้ามีโยมแม่ศรีนวลสุริจารย์และศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาสวดอิติปิโสโดยกันเสร็จแล้วถึงจะกลับจากนั้นก็มีพี่น้องตังเวียงป่าเป้าโยมแม่จิราพันธ์โมปอพร้อมกับคณะแทนของพี่น้องต่างเมืองฝางอยู่ร่วมกิจกรรมการสวดอิติปิโสที่นี่ขณะนี้มีพี่น้องเป็นแถวนี้มากันนักกันหลายศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งหลายก็ขยับขยายเนอะตีนั่งเก้าอี้ในปรำผำเต้นก็ยังมีพอที่จะต้อนรับรองศรัทธาหน้าบุญตั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ค่ำคืนนี้ศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งหลายเฮามีสิ่งละอันพันละหน่อยที่จะให้ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ร่วมปล่อยเคราะห์สัตว์100 บาทแม่กรกมลเคยกลางร่วมบุญห้องน้ำ100 บาทร่วมบุญไปวัดม่อนฤาษีเราปะก่อยแทนทุลุงนะอันนี้นะแล้วก็มีมูลศรัทธาแม่หม่อมตันวงบ้านเราปะก่อยตำบลน้ำดิกป่าซางลำบนร่วมบุญห้องน้ำมาแห่ม1 ซองมูลศรัทธาแม่ลาวันสิริแก้อัมพรแสนอ้ายเนาะบ้านต้นแหนหลวงก็ร่วมบุญมาแห่ม1 ซอง 50 บาทจากนั้นก็หมายมีมูลศรัทธาญาติโยมป่อคุณโยมสุพจน์ละคิดเนาะพงตุ้ยพร้อมกับครอบครัวดอยแดนเนาะก็100 บาทร่วมบุญมาพ่อทองคำแม่อัมพรอินทยาพร้อมครอบครัวเหล่ายาวใต้ร่วมบุญมาแหม100 บาทแม่ทองใบจีนะวง
บ้านดอยแดนร่วมบุญมาแหม100 บาทแม่สายคำนะปาตีคำเนาะบ้านดอยแดนแหม100 บาทมูลราชธาแม่เพ็ญศรีแสงเงินชัยแหม100 บาทบุญราชธาแม่พูนศรีสุริยพร เจ้าที่เข้าปริวัติกรรมนะครับช่วงก่อน10 นาทีนี้จะเข้าห้องน้ำนิมนต์ห้องน้ำใหม่เนอร์นิมนต์ห้องน้ำใหม่นะครับทุกรูปเลยนะครับมาฉลองศรัทธาก่อนเนอร์ครับกราบขอบพระคุณครับดูขวามือนะครับ ห้องน้ำใหม่ฉลองวันนี้เนาะ ถวายวันนี้เฉลิมฉลองใจใดเลยศรัทธาญาติโยมเอากันเต็มที่เพราะว่าเป็นห้องน้ำที่อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนอกจาก10 หลังนั้นแล้วทางหลังนั่นก็จะได้รับการปรับปรุงต่อไปเนอะนางคำมาเรือนมูลตานเอาไว้ไปนาแหม100 บาทผู้คำเอ่ยโพธิโพธตานเอาไว้ไปนาแหม100 บาทสาธุโยมแม่โอ้เจ้าหอมกันเตดเนาะอาจารย์ตำบลเวียงกาหลงเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้หอมกันเตดมาแหม100 บาทจะเขียนได้เลยเนอะแม่คำเอ่ยโพธิโพธตานเอาไว้ไปนา100ไปเฮืออุทิศไปหาปอดทิพย์แม่50เรือนป้อม50โรงครัวห้องน้ำแหม100 บาทแล้วก็นางสาวแสงล่าเรือนมูลตาลห้องครัวห้องน้ำแหม100 บาทเอาคณะกรรมการเอาใส่ตู้เนอะก็ขอขอบคุณศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายวันนี้นอกจากห้องน้ำแล้วแต่เจ้าเขาได้ทราบจากท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะก็มีวัตถุประสงค์เพิ่มเติมมาที่ได้บอกบุญไปเพื่อจะปรับปรุงพัฒนาห้องครัวศรัทธาญาติโยมตั้งหลายก็คงจะหันตั้งแต่ท่านอาจารย์ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ได้สร้างห้องครัวได้สร้างห้องสร้างห้องน้ำไว้ตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องปรับปรุงเพื่อมันใจได้ตันสมัยใหม่เสมอจะได้สะดวกเนาะสาธุมาแหม1 ซองเนอะแม่กาหลงเฟือ
งอยกะแม่นก็ฮะเฟืองอุยกะสระอุยยังมีเปิ้นเอาหอมมาเนาะโอ้ครูบาอาจารย์ที่มาสวดรูปใดบ่ฮู้นะ280เปิ่นหอมมาเนอะหอมห้องน้ำมาโอ้วันนี้เข้าห้องน้ำแปลงหน่อยเนอะตุลุงเข้าห้องน้ำรอบหนึ่ง280สาธุอนุโมทนาโดยเนาะอ่านถูกแล้วแม่กาหลงเฟืองอุยตะขี้ขาดสระอุยใครหู้จักสระอุยเป็นอย่างไรมาถามตุลุงยองเนอะตุลุงยองพุ่นหู้จักสระอุยนายศักดิ์นางปทุมกุยแก้วเนาะบ้านสิริมังคลาจารย์ทำบุญห้องน้ำ100ทำบุญร่วมกันเทศแหม100รวมแล้วก็เป็น200อนุโมทนาสาธุบุญกับศรัทธาท่านเจ้าเนอะมูลศรัทธาในใจจันนะนายใจจันนางจริงลู่จริงอู้นะพร้อมครอบครัวแหม100 บาทบ้านเจริญบ้านปากกลางเจริญสาธุคุณโยมมูลศรัทธาคุณโยมทิพนภัทรทิติพลขันคำบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญมาแหม100 บาทพ่อสรายุทธแม่สายฝนจันกุณะบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญห้องน้ำแหม100 บาทพ่อนวลแม่เขียวขันคำบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญมาแหม100 บาทพ่ออภิเชษแม่อภรอุปนันท์พร้อมครอบครัวบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญมาแหม100 บาทนายภัยรัตน์นางสุภาพตานุบ้านเหล่าเป้าหน่อร่วมบุญมาแหม100 บาทพ่อประพันธ์แม่บัวเกตขัดทาบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญมาแหม100 บาทพ่ออุดมแม่ซอยฟ้าขันคำบ้านหนองผ้าขาวร่วมบุญมาแหม60 บาทวันก่อนอาตมาไปเดินธุดงค์ไปบิณฑบาตที่หนองผ้าขาวได้มา3,000 กับ40 บาทศรัทธาญาติโยมถวายในเมตตาของท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณนำมาถวายให้กับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเรียบร้อยแล้วเนอะลำปางมาถึงวัดปากตังเจริญก็หลายบาทหลายสตางค์อยู่ก็เป็นบุญที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำร่วมบุญกันมาสร้างห้องน้ำสร้างห้องครัวพัฒนาเสนาสนะในวัดปากตังเจริญถึงอาจารย์หลายปีแล้วบ่มีโอกาสได้พัฒนาวัดวาอารามของตัวเก่าเลยศรัทธาได้ไปช่วยครูบาอาจารย์ไปช่วยศรัทธาญาติโยมหลายที่หลายแห่งอย่างที่เฮาหันก็เช่นที่วัดเช่นที่ม่อนพระศรีสองเมืองเนาะดอยนางแก้วที่เฮาไปสร้างพระธาตุกันที่ศาลาวัดทุ่งเศรษฐีที่เวียงป่าเป้าหลายที่ท่านอาจารย์พร้อมกับคณะศรัทธาและครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเฮาไปแสวงบุญเฮาไปช่วยเหลือญาติธรรมญาติโยมเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีตอนนี้ขออนุญาตนะครับเข้าสู่รายการพิธีนะครับขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์พระมหานะครับครับจากนี้ไปนะครับเราจะได้เริ่มจุดเทียนที่เครื่องสัตพันธ์7 เล่มก่อนนะครับกับโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับได้เกียรติจุดเทียนที่เครื่องสัตพันธ์ตั้งแต่เล่มที่1นะครับขอได้รับเกียรติจากคุณพัทรศักดิ์นะครับสัตยภาคท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยลอครับเล่มที่1นะครับเรียนเชิญครับ
แม่เดือนเพ็ญนะครับทิมวางเล่มที่4นะครับแม่การดาศรีเนตรเล่มที่5คุณนะครับกนกพิษชัยนานะครับเล่มที่6นะครับแม่จิรพันธ์โมป้อและเล่มที่7นะครับคุณพันนิตราพรหมมินทร์นะครับกับตอนนี้ก็นะครับท่านผู้มีเกียรติทั้ง7ท่านนะครับกำลังจุดเทียนเครื่องสัตพันธ์นะครับแล้วจะมีการจุดเทียนแห่ม2 เล่มแล้วก็จุดเทียนนะครับนวะ9 เล่มนะครับที่หน้าพระอุปคุตตุยนะครับก็เป็นไปตามลำดับกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านยกมือไหว้ไปมือสาดนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับอยู่ทางบ้านเน้อนะครับบุญกุศลใดที่พี่น้องศรัทธาที่อยู่ที่วัดปากทางเจริญได้รับก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะครับให้พี่น้องที่อยู่ฟังทางวิทยุหลายคลายคลื่นนะครับได้รับเช่นเดียวกันกับเดือน2 เล่มนะครับคุณป้ออุดมพุทธวงศ์นะครับทางด้านนอกเฟเนอร์กับที่ข้างซุ้มชะตานะครับคุณป้ออุดมพุทธวงศ์นะครับจากสถานี89นะครับจุด50นะครับทุ่งบ้านทุ่งเดรีโอนะครับด้านในนะครับแล้วก็นางสาวจุราลักษณ์นะครับศรีวิชัยนะครับทั้ง2ท่านนะครับที่หน้าเครื่องสัตพันธ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แม่พัฒนันเนอะแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลนะครับแตนมาเลยครับครับแตนคุณจุราลักษณ์เลยนะครับก็แม่พัฒนันวิจิตรไพศาลเพื่อจะมานอนที่นี่เลยนะครับคืนนี้นะครับกับต่อไปที่อุปคุตนะครับที่อุปคุตกับเตรียมตัวเลยนะครับคุณป้อปัญญาจากบ้านโชคชัยวปปเวียงป่าเป้านะครับไปยืนรอเลยนะครับคุณป้อบุญธรรมบ้านโป่งหนองนะครับเวียงป่าเป้าเช่นเดียวกันนะครับปราณีนะครับแก้วนางหลวงอันนี้นะครับหมู่บ้าน5 ธันวานะครับคุณแม่ครูนะครับเกษณีชัยเทพนะครับมหาอุบาสิกาแห่งท่าน1นะครับแม่ครูเกษณีชัยเทพแม่กองแม่อมรวันเล้ากุลนะครับกับคุณแม่อมรวันเล้ากุลนะครับคุณป้าศรีดาเวียงป่าเป้านะครับคุณป้าศรีดาเวียงป่าเป้านะครับแล้วก็คุณแม่มาลีคำมุงครับนอกจากนั้นยังมีเตียนธาตุ4นะครับครับ4 มุมของนะครับทางด้านอุปคุตนะครับ4 ท่านนะครับตามรายชื่อดังนี้ครับไปรอเลยนะครับ1ป้านานเพชรบ้านป่าจันนะครับบ้านป่าจันนะครับ2พ่อครูดิเรกวังเหนือ3แม่ครูธนวัน
ชัยวงศ์นะครับและก็นางสาวพันนประพรปัญญานะครับบ้านสีวังทานป่าไผ่นะครับครับวันนี้คือรายนามท่านที่จะจุดเทียนตามลำดับนะครับกับเดียวสักครู่หนึ่งครับหลังจากที่จุดเทียนธาตุทั้ง4จบลงไปแล้วจะได้กราบไหว้สุเมธธรรมเสวีและท่านพระครูโพธิรัตนโชติทั้ง2รูปนะครับจะได้จุดเทียนมงคลที่ซุ้มชะตานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบรรดาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนะครับที่ได้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับขอกราบอาราธนาครับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีและก็ท่านพระครูโพธิรัตนโชตินะครับกราบอาราธนาด้วยความเคารพกับที่ซุ้มชะตานี่นะครับครับก็ตอนนี้หลวงพ่อท่านพระคุณเจ้าทั้งสองนะครับได้เดินทางมาถึงที่ซุ้มประตูแล้วครับจะได้จุดเทียนนะครับมงคลทั้ง2เล่มซ้ายขวานะครับที่ซุ้มชะตานะครับเอายังบรรลือเตื้อกันเนื่องจากวันรอหลวงพ่อทั้ง2รูปนะครับมาจุดเทียนมงคลกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระคุณเจ้าทั้ง2รูปเป็นอย่างยิ่งนะครับกับในช่วงนี้รอแหมสักครู่หนึ่งนะครับทานในพิธีนะครับประมาณสัก5 นาทีก็จะได้เดินทางมาถึงนะครับอยากจะให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับในงานประเพณีส่งน้ำพระเจ้าทันใจสวดอิติปิโสนะครับ108จบซึ่งเป็นปีที่14แล้วนะครับที่วัดปากทางเจริญได้ตั้งจิตอธิษฐานเรียวช่วงนี้นะครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับจะได้ทำความเข้าใจในเรื่องการปล่อยโคมนะครับเพื่อทำเข้าใจแต่คืนนี้น้อยเดียวแต่คืนนี้นักขนาดนะครับนิมนต์หลวงพ่อครับช่วงที่รอประธานในพิธีจะมาจุดธูปเทียนที่หน้าโต๊ะหมู่ปูจาก็ศรัทธาเฮาที่จะร่วมบุญปล่อยว่าวไฟและงานวันนี้จำนวนอยู่20 รูปด้วยกันเอาได้ถวายรูปละ 1,000 บาทก็เป็นจำนวนเงินอยู่ 20,000 บาทได้ตานไปตะกี้ก็เพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมกันเอาบุญด้วยกันกับปูจาว่าวแก่นละ100 บาทใครจะปูจาว่าวแบ่งเบาภาระของอาตมาก็เชิญชวนเตรียมไว้100 บาทแล้วก็เกียมถุงคือสัมภาระของตัวเองลุกไปก็ใส่เกิบไปตัวเอาถุงไปตัวทุกอย่างเอาไปตัวแล้วก็เกียมปัจจัย100 บาทเอาใส่ที่สลุงเอาใส่ที่พานของลุงด้วงกับลุงหนานแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ณเวลานี้ลุกใครจะทำบุญก็เจิญแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ได้เพียงแค่108 คนเท่านั้น
108 คนต่ออันลุกไปเลยมันต้องสนใจคนอื่นตัวเก่าลุกไปมันต้องสนใจคนอื่นไปเอาจอมที่พานว่าวบ่ต้องเอาไปเดี๋ยวจะมีคนไปแจกเอาเฉพาะตั๋วแล้วก็ครัวเกิบเอาไปตุยบ่ต้องถอดเกิบเตียวเข้าไปเอานะครับช่วงนี้ก็นะครับเรียนเจอเนอร์ครับบ่ต้องไปสนใจว่าไหเนอะนะครับบ่ต้องถอดรองเท้าเลยนะครับบ่ต้องถอดรองเท้าแล้วมันจะหายไปศูนย์อ่านกันได้ก็จะไปตัวเอาที่วัดกว่าเนอร์ครับแล้วตัวเจ้า ดังนั้นจะเพิ่งมาศูนย์กันนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดเนอร์ครับไม่ต้องถอดรองผ้าเกิบนะครับบ่ต้องถอดเนอร์นะครับเดี๋ยวตัวเจ้าก็จะปิกไปหมดหรือ300รูปเขาบอกจะไปตัวอย่างเขาที่ไผ่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจใครอันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกนะครับเป็นเรื่องของเฉพาะตัวเนาะไผ่ทำคนนั้นได้ที่จอมตางไปแล้วก็บอกไปหยังนะครับก็ไปเอาเลยเนาะนะครับมีแค่108เท่านั้นเองมีแค่108เท่านั้นเองนะครับคนคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมกันแล้วเป็น108ครับกับพระสงฆ์ถ้าอันนี้ก็ขอนิมนต์เนอะครับขยับขึ้นไปนั่งชั้นบนทั้งหมดเลยเนอะครับเพราะว่าโยมเพื่อนนั่งเก้าอี้มันจะสูงเหลือท่านพระคุณเจ้านะครับขอครูบา40,000นะครับเมตตาไปดูแลด้วยนะครับครับไม่ต้องถอดผ้ารองเท้าเนอะไม่ต้องถอดรองเท้านะครับบอกว่าป้ายกันถึงจะหูเรื่องนะครับมันจะป้ายกันนะครับพระเกิบเข้าไปเลยนั่นแหละนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะย้ายขึ้นไปนั่งชั้นบนนะครับเนื่องจากว่าศรัทธาเฮามีเก้าอี้จำนวนจำกัดแค่ร้อนสตางค์ใส่ที่ขานของพระนานทั้งสองท่านนี่นะครับแล้วพี่น้องก็เข้าไปเลยแห่งบื้นเพื่อก็มาเอาเนาะนะครับการลูกเอาครัวไปให้เรียบร้อยเนอะเงินแสนเงินล้านอย่าลืมไว้นะครับเราต้องดูแลด้วยตัวเก่านะจะไฟทำบุญแล้วก็ฟังแล้วก็ลืมใน108มีแค่108นะครับ
เราจะได้สวดอิติปิโสใกล้ๆบนตัวสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรตัวนะครับปล่อยว่าวตัวโอ้คน108นี่เป็นคนพิเศษนะครับสำหรับในคืนนี้ครับที่มาของ108ก็คือคุณพระเจ้าเนาะคุณพระธรรมมีคุณพระธรรม50 ป่ายนะครับแล้วก็คุณพระสงฆ์แหมแต่เดียวหลวงพ่อกำลังเปิดเขาจำก็คุณพระพุทธอย่างเดียวอ่ะคุณพระธรรมก็ลืมไปละ คุณพระสงฆ์14เดี๋ยวคุณพระธรรมนี่ประมาณ30 ป่ายนะจำมาพิษนะครับกำลังถามกูอยู่กูรูไอ้สายันเช็คยอดเราเท่าใดล่ะแหม50แหม50เนอะใครจะจอมตางนะครับขันแดงขันเหลืองขันใดก็ได้ซ้ายขวาหน้าหลังขันใดก็ได้ยังอยู่มีเข้าไปเรื่อยๆลูกเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยรองเท้าบ่ต้องถอดนะครับรองเท้าบ่ต้องถอดนะครับไม่ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องฝากโทรศัพท์ไม่ต้องฝากกระเป๋าสตางค์เอาไปให้หมดนะครับเข้าไปในพระธาตุเลยนะครับพระธาตุเจดีย์เลยนะครับพระคุณเจ้าได้เมตตาขึ้นไปนั่งตั้งบนละเพื่อสูงกว่าหมู่เฮานะครับเดี๋ยวรอประธานในพิธีมาเดินทางมาถึงได้นี่เรียนเชิญเพื่อนได้จุดธูปเทียนบูชาพระดังนั้นพระครูสุเมธธรรมเสวีก็จะได้นำสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและอิติปิโส108 จบเราจะได้ปล่อยว่าในคืนนี้ไปบูชาพระเกศแก้วจุรมณีสลีมหาธาตุบนสวรรค์จันดาวดึงครับตอนนี้ได้ครับคุณพระพุทธ56นะครับคุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14รวมกันเป็น108
ฟังอีกครั้งนะครับ เลขที่ออกนะครับปีที่14เป็นคุณของพระสงฆ์พระสงฆ์ที่ใจก็อภิใดๆทั้งสิ้นทุกเพราะมันมีสิ่งนั้นมันก็เลยมีสิ่งนี้นะครับเรียนเจอเลยเนอะครบหรือยังครับค้างแหบทัดใดรายงานตัวเนอะกับก็ใครจะประมุขตุจาเนอะครับ108อิติปิโส108ตอนนี้ยังครบใช่ไหมครับเนี่ยนั่งนี่มีใครไปได้กันเนี่ยโอ้เลยแฮม30 คนน้ำเพชรปลาไปเลยแม่น้ำเพชรปลาไปเลยแม่น้ำเพชรปลาไปเลยนะครับนะครับอันนี้เป็นบุญนะเป็นหัวนะครับว่าเดี๋ยวเท่าไหร่เรียมซาเก้าเลขเด็ดขนาดเลขดีแฮมซาว9นะครับเรียนเชิญเลยครับแฮมซาว9 คนบัดไดเนอร์ครับแฮมซาว9 คนครับมีเก้าอี้บัดเจ้านั่งกับพื้นนะครับมีเก้าอี้เก็บของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์เงินแสนเงินล้านเอาไปหมดเลยครับแม้แต่เกิบก็ไม่ต้องถอดนะครับเข้าไปเลยครับพวกคนนี้ผมเชื่อว่าห่วงโทรศัพท์ห่วงกระเป๋าสตางค์ห่วงรองพระเกิบนะครับเอาว่าวก่อนเนาะเอาว่าวไปแจกเดี๋ยวมาถึง29ละประมาณสัก7-8 คนเนี่ยครับนี่ครับวันนี้นะครับทุกคนจะต้องเป็นคู่กันอยู่นะฮะครับเจ้าหน้าที่เอาว่าวไปแจกทางไหนนะครับครับแม่สีบุตรเตรียมชนวนให้เรียบร้อยเนอะครับที่ท่านพระครูเพิ่นสั่งให้ทำครับแม่สีบุตรนะครับครับเอาไปแจกเลยครับเอาไปแจกเลยเนอะครับเอาเจ้าหน้าที่ครับสามเณรเอาว่าวเข้าไปแจกเลยครับว่าวที่ด้านนอกเลยครับเข้าไปแจกเลยเอา
ข้างกำแพงช่วยกันรอบไปแล้วก็เอาชนวนที่ฮื้อแปงก็แจกไปเลยเพื่อเป็นการขั้นอยู่ตั้งนอกกำแพงจะไปเข้าตั้งในมันจะงงตีมันกีดอยู่ตั้งนอกกำแพงแจกเฮือเปิ้นก้อยๆหวบดีๆจะไปให้มันหลักเตอะหลักเตยมันจะสีกเนอะพอดีๆหวบดีๆปล่อยไปมันคล้องใส่ไม้ใส่หยังก็จะสีกเตื้อเอาวางข้างกำแพงก่อนเอาว่าววางข้างกำแพงก่อนฟังอย่างเดียวจะเอาแจกชนวนที่ฮื้อแปลงไว้แจกชนวนที่ฮื้อแปลงไว้แจกเลยตอนนี้ศรัทธาเฮาช่วยกันแจกศรัทธาที่นั่งเก้าอี้ก็ฟังตั้งนี้เนอะเขาจะปล่อยทีละด้านทิศตะวันออกก็คือด้านที่หลังพระเจ้านั่งนี่นะสิ่งตัวใหญ่ๆที่ต่างเข้าไปเนี่ยตะวันออกหน้าเจ้าแม่กวนอิมญาติโยมตั้งเหนือที่เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ตั้งใต้ตีเก้าไม้สลีญาติโยมพอไปตีเก้าไม้สลีอันนั้นตั้งใต้ส่วนตั้งวันตกก็ตรงข้ามต่างที่เขาเข้าไปอันนี้จำทิศเขาจะปล่อยด้านทิศตะวันออกก่อนเหมือนเขาเวียนเทียนเนอะเขาเวียนเทียนคือเขาเวียนขวาเขาเอาตั้งขวามือเขาน่ะเข้าหาเจดีย์นะหลังพระเจ้าอันนี้ด้านทิศตะวันออกนับหนึ่งก็คือคนที่อยู่หลังพระเจ้าเนี่ยนะเป็นหนึ่งนะเลี้ยงกันไปชนวนครบหมดแล้วก็ตุปิเลินช่วยเอิญบอกกรรมประธานในพิธีก็ย่ำถึงเถอะกำลังเดินทางพอดีก็บ่เกิน7:00 นเนี่ยครูบาอาจารย์สวดมนต์ก็ชั่วโมงปลายจุดก็ฟังให้ดีเนอะเขาจะห่มว่าวเนี่ยห่มพร้อมกันให้มันตึงให้มันเข่งแล้วทิศอื่นๆด้านอื่นๆฟังปล่อยเตื้อ
นะจะไปปล่อยถ้าว่าว่าวมันไปจนกันบนอากาศมันจะเกิดอุบัติเหตุกำนั้นนอกจากรถทัวร์จะจอดประตังเจริญแล้วขแจมือก็จะเอามายื่นให้ตู้เช่าหลวงเนอะนะฉะนั้นให้ฟังกันถ้าเขาปล่อยไปเลยนี่แสดงว่ามอบเพราะว่าประเดี๋ยวมันปล่อยว่าวมันต้อมที่เฮาที่เดียวนะที่อื่นจะปล่อยนะถ้าปล่อยเดือนนี้ยังศูนย์อันนะอันนี้ปล่อยก็ที่เฮานี่ถ้ามันมีเหตุก็เป็นว่างานเข้าแล้วเนอะเพิ่นจะซ่อหามันตั้งเจริญนี่ล่ะอันนั้นเราฟังกรรมกันนะตอนนี้ประธานในพิธีมาถึงพอดีอ้าวจุดบ้านเฮาติเฮาทำกันตะคืนน่ะบอกให้เพิ่นสถาบันรับโดยท่านสุรพลเกียรติชัยกรก็เดี๋ยวปล่อยว่าวก่อนเนาะปล่อยว่าวให้ก่อนเพื่อจับเวลาคนเฒ่าจะได้มานั่งตั้งในเต็นท์เนื่องจากว่าเบยตกก็กว่าคนเฒ่าเมื่อยฮับปอนก่อนเนาะอิติกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลาจุดที่อันคมเลยหมายถึงว่าจุดตะเกียงนะจุดติดตะเกียงก็เดียวขอท่านสุรพลเปิ้นจะปล่อยตั้งหน้านี่ศรัทธาเฮาจุดติดตะเกียงก่อนฟังเอาว่าวโฮมเตื้อฟังเอาว่าวโฮมเตื้อใจเย็นมันเข่งบ่เต้ากันมันจะยุ่งเดี๋ยวรอเปิ้นจุดตะเกียงให้ค่อยหมดก่อนเจ้าหน้าที่ถ้าจุดตะเกียงครบหมดแล้วก็ส่งสัญญาณมาให้กรรมยกมือให้คนใดคนหนึ่งยกมือคนครบแล้วยังครบแล้วกาพี่นานไปอยู่ในไปไม่ลอยไม่ในพุ่นอิ่มหู้เรื่องเหรอไผ่ตอบเขาสักคนตักแสบเขาม่วนนะนู่นโฮมเตือนต่อไปกำยังเขากำแหนี่นะไผมีอาชีพการประมงกำมันกำจุ่มบนหวบรู้จักหวบไหมหวบพลมันนั่นกำจุ่มมันเสร็จแล้วหวบแล้วก็เอาควบที่ไฟนั่นพี่นานพอกันมาจุด
ดีๆเอาพิจารณาว่าเอาพิจารณาเดียวใจใหม่โดยเอาหัวตะโกนแล้วก็เอาโฮมมันต้องเอาลง เอาไปขึ้นเหี้ยฮะเอาขึ้นเหี้ยเอาไปขึ้นเหี้ยเสียงทางหน้าด้วยเอาขึ้นเหี้ยเสียงทางหน้าด้วยเอาขึ้นเหี้ยเสียงทางหน้าด้วยเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนไรเนี่ยกะมันเหมือนไรเนี่ยกะเหมือนไรเนี่ยเหมือนไรเนี่ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวกันไล่สมดวดก่อนครบหรือยังหวบหรือยังหวบหรือยังเดี๋ยวเนอะเอาละครับหลวงพ่อว่าเอานะเอาเจ้างานเข้าเอาไฟจุด อันนี้ดับไปเลย จุดที่โป่งมันจุดที่กระดาษที่สู้เรียกว่าจุดเปลี่ยนอย่าไปเผาเอานะเอาง่ายร้อย นี่ก็น่าจะยืนได้ละระวังเอาเลยเลยเนอะยืนขึ้นเลยโฮมเลยครับโฮมเลยความเข้าใจเรื่องต้นนั้นเนอะ ครับ เราปล่อยที่หลังพระเจ้าที่ก็นานเที่ยวมาที่กอกน้ำหลังพระเจ้าเนี่ยตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือที่ท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับ กอกน้ำนี่เป็นหนึ่งเป็นนานอีหนึ่งก็ปล่อยสองก็ปล่อยคิดอื่นห้ามปล่อยอีปล่อยทีละเก็บนี่นะเพราะว่าว่าวนี่ก็จะโดยขึ้นไปเป็นเส้นขึ้นไปเป็นสามถ้าเอาปล่อยหลุดนะเหมือนร่มนะมันมีระเบียบของโจรกันนะเนาะนี่เอามาควบคุมการจราจรทางอากาศเดี๋ยวเขาจะปล่อยจุดที่ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ ครับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับท่านสสเนี่ยเดี๋ยวรอตะเกีย รอให้ท่านสตึงก่อนเนาะ ปฐมมาเลิกขึ้นก่อนเลิก ครับ ตั้งหลักพระเจ้าเนี่ย คนที่มีประสบการณ์ตะคืนเนอร์มาพอช่วยกันเนอร์ต้องการพี่เลี้ยงเนอะ
ขอที่หลังพระเจ้าปล่อยก่อนเด้อครับที่ยืนเอาไว้ก่อนเด้อยืนอย่างเดียวเอาเป่าไฟนั่นแหละเป่าไฟนั่นแหละลองครับ หายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศอุปันโน พุทโธโลเกอุปันโน พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก ธัมโมโลเกอุปันโน ธัมโมโลเกอุปันโน พระธรรมธรรมเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระธรรมเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก สังโฆโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน พระสงฆ์เจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระสงฆ์เจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก ตติยัมปิ ตติยัมปิ แม้ในครั้งที่สาม แม้ในครั้งที่สาม พุทโธโลเกอุปันโน พุทโธโลเกอุปันโน พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก ธัมโมโลเกอุปันโน ธัมโมโลเกอุปันโน พระธรรมเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระธรรมเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก สังโฆโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน พระสงฆ์เจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระสงฆ์เจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลก อิสวาสุ อิสวาสุ พระรัตนตรัย พระรัตนตรัย บังเกิดขึ้นแล้วในโลก บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ต่อไปได้เอาธรรมของพระองค์ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเล่มที่สาวหน้า37ศรัทธาว่าตัวเนอน้อมนึกถึงคุณผู้ใดเจ้าแล้วก็ว่าตัว
เอกธรรมบาลี เอกธรรมบาลี บาลีว่าด้วย ว่าดีว่าด้วย ธรรมอันเป็นเอก ธรรมอันเป็นเอก ปฐมวรรค ปฐมวรรค หมวดที่หนึ่ง หมวดที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเอก ธรรมอันเป็นเอก ที่บุคคล ที่บุคคล เจริญทำให้มากแล้ว เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป ย่อมเป็นไป เพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน เพื่อนิพพาน ธรรมอันเป็นเอกคืออะไร ธรรมอันเป็นเอกคืออะไร คือพุทธานุสติ คือพุทธานุสติ การระลึกถึง การระลึกถึง พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ธรรมอันเป็นเอกนี่แล ธรรมอันเป็นเอกนี้แล ที่บุคคล ที่บุคคล เจริญ เจริญ ทำให้มากแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป ย่อมเป็นไป เพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน เพื่อนิพพาน ต่อไปพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ชื่อว่าคัมภีร์อาปทานเล่มที่ 32 หน้าที่ 13 ในวรรคว่าตัวเนอร์ตามที่กล่าวมานี้ ตามที่กล่าวมานี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตย เป็นอจินไตย ธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เป็นอจินไตย ก็เป็นอจินไตย สำหรับผู้เลื่อมใส สำหรับผู้เลื่อมใส ในอจินไตยบุคคล ในอจินไตยบุคคล ย่อมมีผลวิบาก ย่อมมีผลวิบาก เป็นอจินไตยตามไปด้วย เป็นอจินไตยตามไปด้วย สาธุขึ้นพร้อมกัน3 ครั้งนะ สาธุ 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 ต่อไปให้ได้สวดปฐมเทศนาของพระองค์ที่ตรัสไว้กับปัญจวัคคีย์พอจบปัญจวัคคีย์ก็ได้บรรลุธรรมเทวดาทั้งหลายทุกชั้นภูมิตั้งแต่ภูมิเทวดาถึงชั้นอาการนิติภาพรหมมากันชุมนุมกันทั่วหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอันนั้นจักรวาลนับประมาณบ่ได้ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเพื่อจะมาฟังธรรมพระธรรมจักรของพระองค์กันแรกนี่แหละสวดพร้อมกันในสถานเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เ
คิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเปรเตจะคาเมตรุวันนาคหะเนอาวาสุมอิเคเตปุมาจายันตุเทวาชารัธาราวิสเมยาคาคันทัพปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิราวัตนังสัตโตเมสุนันโตพุทธัสสนาคารโรอายัมพัทันตาอัมมาสวนาคารโรอายัมพัทันตาตังคาอิรูปาจนาคารโรอายัมพัทันตาสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคตปะธรรมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุนตรังสัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอัปปติวัตติยังยะถากาตาอุโปอันตาปฏิปฏิจมัจจิมาจะตูสวริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิทังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตนังนาเมนะวิสุทธังสุทธังธรรมจักกัปปวัตตนังไวยากรณปาเทนะสังคีตันตัมปนามาเสเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิกทาเยตัตตระโคภควาปัญจวัคอิเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาภาชิเตอนันตเสวิตัพพายโยจายังมาสุขันลิกาลิโลโลโคหิโนคัมโมโทชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานอยโกทงโกอะโยอนัตถสันหิโตเอเตเตวิกเวอุโออันเตอนุปกัมมมัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกัลลณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมปทายะนิมปานายะสังวัตติกตัมมาจะสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติยเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเดี๋ยวเอาใหม่พี่นานมันต้องเอาใหม่นะพี่นานมันเสียงมันตีกันเอาใหม่
เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภะคะวาภาราณสียังวิหารติอิสิปตาเนมิกตาเยตรันตระโกภะคะวาปัญจวัคคิเยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวอันตาปัมปจิเตนันเสวิตามโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกเอโนกามโอนทนจะนิโกอะนาดิโยอะนาตตสันติโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยทงโคอะนาดิโยอะนาตตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโออันเตอนุภามามัจจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัพทายะนิมพานายะสังวัตติกัตมาจะสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะทายะเนมพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคไสยติสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาติอายังโคสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพยะเนมปานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจชาติปิทุงขาจาราปิทุงขามรณัมปิทุงโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุงอัปปิเยหิสัมปโยโกปิเยหิวิปโยนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุงอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโนมปะวิกานันติราคะสหกตาตรัสตราวินันตินิสัยยะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจโยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสะวิราคะนิโรธจาปฏิเนสังโฆมุตติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนยอริยสัจ
จังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมักไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปานิทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปานิทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุมอนันโนสุเตสุตะสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมปุมเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชอุตตปาทิโลโกอุตตปาทิตังโกปานิทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัมปันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุธรรมเมสุจักอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปานิทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปายนันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลอุตตปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลอุตตปาทิตังโกปานิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังจัตจิกาตัปพันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปานิทุกขานิโรโธอริยสัจจังจัตจิกตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเม
สุจักขุงอุตทิญาณัง อุทธปาติปัญญาอุทธปาติวิชชาอุทธปาติอาโลโกอุทธปาติอิทังทุกขานิโรธคามิเนย ปฏิป ตาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเออนันนุตสุเตสุธัมเมสุจัก ขุง อุทธปาติญาณังอุทธปาติปัญญาอุทธปาติวิชชาอุทธปาติอาโล โก อุทธปาติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเปอนันโน สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาติญาณังอุทธปาติปัญญาอุทธปาติวิชชาอุทธปา ทิอาโล โลโกอุทธปาติตังโกปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัมปันติเม ภิกขเว ปุมเปอนัน ตุเตสุธัมเม เมสุจักขุงอุทธปาติญาณังอุทธปาติปัญญาอุทธปาติวิช อุตตปา ติอาโลโกอุทธปาติตังโกปะนิทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุมเปอนันโนสุเตสุต ธัมเมสุจักขุงอุตตปา ติญาณังอุทธปาติปัญญาอุทธปาติวิชชาอุทธปาติอาโลโกอุทธปาติยาวกีวันจะเม ภิกขเวหิเมสุจักตุ สุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาทสาการังยะถาโอ ญาณทัสสนังนาสุวิสุนตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเก โอเค สัมมาระเกสัพรัมมะเกสัสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุนยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธ โท ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจ เจสุ เอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยะถาโอ ตัง ญาณทัสสนังสุวิสุนตังอโหสิอาทาหังภิกขเวสเทวะเกโล ธัมมา ระเกสัพรัมมะเกสันสมณพรหมนิยปัจจายสเทวมนุษย์สายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพธโตปัจจัญญาสิงญานันจะปนเมตัสสนังอุตต ปา ติอากุมปาเมวิมุตติอายมันติมาจาตินัตติธานิปุนาปโวติอิธรรมโวจะปะกวาธรรมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต อาสิตังอภินัน ทุงอิมัตสมินจะปนาวัยยากาลนัสสมิงปัญญมาเนอายัตสมะกอนทัญยัตสวิราจังเวตมาลังธรรมจักขุงอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรม มัก สัมปันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะปะกวตาธรรมจักเกภุมมาเทว อมนุนสาเวสุงเอตั
มภควตาปาราณสียังอิสิปตะเนมิกตายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวานาวาเทมาเรนวาปลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินเตโอมมานังเทวานังสันตังสุตตะจาตุมราชิกาเทวาสันตมนุนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกาเทวานังสันตังสุตตวาตาวติงสาเทวานามาสาเวสุงจาตุมตาวติงสานังเทวานังสันสุตตวายามาเทวามานังเทวานังสันตังสุตตวาตุสิตาเทวาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันตังสุตตวานิมมานารติสันตมนุนสาเวสุงนิมมานารตินังเทวาสันตังสุตตวาปารณิมมิตวสวัตติเทวามนุนสาเวสุงปารณิมมิตวสวัตตินังเทวาสันตังสุตตวาปลัมมปาริจจัตจาเทวสาเวสุงปลัมมปาริจจัตจานังเทวาสันตังสุตตวาปลัมมปโรหิตาเทวานามนุนสาเวสุงปลัมมปโรหิตานังเทวานังสันสุตตวามหาปลัมมาเทวาสันตมนุนสาเวมหาปลัมมานังเทวานังสันตังสุตตวาปริตตาปะเทวาธรรมเวสุงปริตตาปานังเทวานังสันตังสุตตวาอัปปมานาปะเทวามนุนสาเวสุงอัปปมานาปานังเทวานังสันสุตตวาอาภัสสราเทวาสันตมนุนสาเวสุงอาภัสสราเทวานังสันตังสุตตวาปริตตสุปาเทวาเวสุงปริตตสุปานังเทวานังสันตังสุตตวาอัปปมาณสุปาเทวานามนุนสาเวสุงอัปปมาณสุปานังเทวานังสันสุตตวาสุภกินนาหากาเทวาสันตมนุนสาเวสุงสุภกินนาหากานังวานสันตังสุตตวาเวหัปป
ปาลาเทวะมนุนสาเวสุงเวหัปปาลานังเทวานังสันตังสุตตวาอวิหาเทวาสันสุงอวิหานังเทวานังสันตังสุตตวาอัตตปาเทวาธรรมนุนสาเวสุงอัตตปานังเทสันตังสุตตวาสุทัสสะเทวาสันธรรมนุนสาเวสุงสุทัสสะนังวาสันตังสุตตวาสุทัสสีเทวาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสันตังสุตตะอากานิตตกาเทวาสันตมนุนสาเวสุงเอตัมปะกวตาปาราณสิยอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตสมณเณนวะพรหมเณนวะเทเวนวะมาเรนพรหมุนวะเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะกันเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหมโลสัทโธอัปโอกาสิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสะกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุวังอัตโกภะคะวาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพตัญโยอัญญาสิวัตโพกนโยติอิติหิตังอายัสสมโตกนยัสสะอัญญากนอัญโยตะเววนามาเอาสิศรัทธาดูพระบรมธาตุเจดีย์เบื้องหน้าพอมืนตาคือหันหลับตาคือหันหรือเขานึกบัดได้อย่างดีเขาก็ไปน้อมนึกถึงพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวิหารวัดเฮากาบทสวดวัดเฮาศาลาวัดเฮากาหรือติดโตหมู่ของเขาเคยไหว้เคยสามาตลอดน้อมนึกถึงพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์พระพุทธรูปปางต่างๆอันใดอันหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์โบราณสืบรุ่นต่อรุ่นกันมาสร้างมาดีแล้วนึกเป็นพุทธนิมิตขึ้นมาในใจนึกพุทธนิมิตในใจขึ้นมาได้ใจซื่อถึงพุทธเจ้าเลยเนอะขอพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เพิ่งต่อไปให้ได้เจริญพุทธานุสติระลึกถึงพุทธคุณเก้าบทอิติปิโสบทเดียวเนอะช่องเดียวกว่า108 จบนึกนิมิตขึ้นมาในใจโดยกับใจก็สื่อถึงพุทธเจ้าโดยปากก็ว่าอิติปิโสไปตัวอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวิญจาจารณะปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนนางพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวญจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสัท
สารติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวนชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมอติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธเวจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวนจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุนนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจาจารณสัมสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวนจาจารณสัมปันโนสุขโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุนสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวนจาจารณสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุนพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวนจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวนชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสอติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระม
มาสัมปุนโตเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุนโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันวมนุนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสสารติสันทาเทวมนุนสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตามนุสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลวิโตอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสารติสันทาเทวมนุนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธัมมาสารติเทวมนุสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมนุพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมนุนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมพุทโธวิชชาจกัตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสมาสารติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสรติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิ
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมปุนโตเวนจารณสัมปันโนสุขโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันนาเทวมนุนปุณโตภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณะโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมปุณโตเวนจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระธัมมาธัมโมโตเวจาจารณสัมปันโนสุขันโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาโตเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมปุณโตเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมปุณโตเวชจาจารณสัมปันโนสุขกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเทวมนุนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาปุณโตเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสรติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมปุณโตเวนจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสรติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธัมมัสสารติเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวช
จาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสรติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณะปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุท
เวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสนัมมาสารติสันนาเทวมนุนนังปุณโตภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสตัมมาสะลติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนนังปุณโตภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติติปิโสภควาปุณโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโลกวิทูอโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันนาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาจารณสัมปันโนสุข
โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสันมาสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตมาสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตติสตาเตวมนุสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชฌารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาโตเวชฌาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมม
มาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลอนุตตรปุริสธัมมสารติสังสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสังเอวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเทวมนุนสานพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันเอวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเอวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเทวมนุนโตภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธัมมสารติสันตาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุข
โลกวิโทอนุตตโรปุริสัตอาสาราติสัต ทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธจาจารณสัมปันโนสุขโตโลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติเอาสวดไปละ99จบเนื้อสถานเนอร์เดี๋ยวอีก9จบสุดท้ายศรัทธามื่นตาพอพระบรมธาตุเจดีย์เจ้าหรือน้อมนึกไปถึงพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์องค์ใดองค์หนึ่งเมื่อหันนึกอย่างอีใดหรือนึกตัวหนังสืออิติปิโสใจสื่อถึงพุทธเจ้าวันเนอร์พระองค์เป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกที่ยึดที่เหนียวแห่งจิตแห่งใจเขาฝากจิตฝากใจชีวิตจิตวิญญาณให้พุทธเจ้าอิติปิโสธัมมสารติสันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาปันโนสุขโตโลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสมาสัมปุนโตเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษย์สานังปุนโตภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาปุณโตเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรธรรมสารติสันทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุษย์สาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโลวิโตอนุตตโรปุริสธรรมติสันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติศรัทธาเปิดหนังสือเล่มเหลืองหน้า47
แบบเขาปีนแก่นตาเข้ามาทางในพอยังสังขารร่างกายนี่ขออนุภาพคุณของพระพุทธองค์แผ่มายังกายยังใจเขาในอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธาตุดินน้ำลมไฟเขาทำงานปกติอย่าได้แปรปรวนอย่างนักนำไปเจ็บไข้ได้ป่วยนักก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยก็คือปันหอมปันหายถ้าจะแก่ตามสังขารร่างกายอันนี้จังก็คือแก่จ้าลงมาหน่อยเท่าจ้าลงมาหน่อยถ้าเบาไหวแต่ว่าวันสิ้นอายุไขค่อยไปตอนนี้คือบุญรักษาไว้ก่อนเนอะอัตติมัสสมิงกายเยเกสาโลมานะกาตันตาตะโจมังสังนะรูอัตถิอัตติมินจังวักกังอะตยังยะกะนังกิโลปิยกังปัมปาสังอันตังอันตะกุนังอุตาริยังกะรีสังปิดตังเสมหังปุปโอโลเสโทเมโตอัสสุวสาเกโรสิงกานิลสิกามุตตังมัตตะเกมัตตะลุงกานติหนักเงียบสักครู่หนึ่งน้อมเอาคุณพระพุทธองค์อานุภาเวนะแปลว่าอานุภาพของพระพุทธองค์สัพพันนรังสีก็ดีเกตุมมาลาก็ดีอาการ32มหาปุริสลักษณะของพระองค์ก็ดีอนุพยัญชนะ80ก็ดีมงคล108ที่อยู่ป่าพระบาทของพระองค์ก็ดีโดยอนุภาพคุณลักษณะของพระองค์แผ่มายังกายยังใจเขาของเขาเป็นสัตวโลกตัวหนึ่งได้เข้าไปในข่ายของพระองค์ที่พระองค์แผ่กุลไปยังทั่วโลกจักรวาลหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนับประมาณมาได้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวทุกตนที่เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏทุกข์นี้มีอยู่31จั่นพวกเขาทั้งหลายหัน2จั่นหันเดรัจฉานกับมนุษย์แถม29จั่นคนที่เป็นได้สมาธิหรือพระอริยเจ้าถึงหันพวกเขาประหารเตือนพระอริยเจ้าบรรหารคนที่ได้สมาธิบรรหารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น31จั่นอยู่ในข่ายของพระองค์โมดพระองค์แผ่ไปถึงโมดโดยบุญบารมีที่เขาได้สรรเสริญกุลแก้ว3ประการได้สวดพระธรรมจักรขอบุญนี้เมื่อไปถึงข่ายของพระองค์บำเพ็ญจาดนี้ถ้าใดก็แลกกันไปตัวพระองค์ไปแต่หายังมาได้เตื้อยังมาถึงความพ้นทุกข์ขอเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้ปะพุทธองค์ในจาดใดจาดหนึ่งจาดสุดท้ายของพวกเขาทั้งหลายโดยอนุภาพอจินไตยที่เกริ่นไว้ในพระไตรปิฎกที่ได้กล่าวนำตะกี้พระองค์เป็นอจินไตยบุคคลผู้ใดก็ตามและลึกถึงอจินไตยบุคคลย่อมมีผลคืออานิสงส์ก็นับมาได้ประมาณมาได้เช่นกันปรากฏชัดอยู่ที่ต้นฉบับคือพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดหนังเงียบๆวัศกรรมจะเงียบเสียงแล้วเนี่ย
สมควรแก่เวลาเขาได้เจริญทานุสติกรรมก็ทำสมาธิไปในตัวอยู่แล้วนะต่อไปหน้า79เนี่ยเป็นบททรงเทวดากล่าวถึงอานิสงส์พระปริตหรืออานิสงส์สวดมนต์ว่าทุกขปัตตาจันติทุกขาผู้ใดมีทุกข์ในดับไปหมดไปเสี่ยงไปหายไปพยาปัตตาจันนิพยาเวลามีเพศมีภัยอย่างมาต้องมาโจรเพศภัยเนื่อดับไปหมดไปเสี่ยงไปหายไปโศกปัตตาจันนิโศกาเวลาผู้ใดมีความเศร้าโศกเสียใจบัดสบายกายบัดสบายใจความเศร้าโศกเสียใจบัดสบายกายบัดสบายใจก็ดับไปหมดไปเสี่ยงไปหายไปโดยอนุภาพพระปริตหรือสวดมนต์ที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญกันเป็นชั่วโมงเมื่อกล่าวถึงอานิสงส์พระปริตหรืออานิสงส์สวดมนต์จบเทวดาทั้งหลายก็อนุโมทนาเทวตาคตาเป็นบททรงเทวดาเนอะทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาเมสัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตยาสีลังลักขันตุสัมภาวนาวิรตาโอตุขัจฉันตุเทวตากตาสัพเพอุตตาภลปัตตาปัจเจกาจะยังอลังอลันตานันจะเตนารักขังพันตามิสัพพโสภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพบุญนุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อบรรดาหลวงคือกำเนิดวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆัมมาตาเมวันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆัมมาตาเมวันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆัมมาตาเมวันเตวันตามิวโรปัจจาจาริยสัพพังเมโตสังฆัมมัตตาเมวันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆัมมัตตาเมวันเตวันตามิอาราเมวัตตสีมายัสัพพังเมโตสังฆัมมัตตาเมวันเตวันตามิยังสัพพังสัพพัทธาเนโสปฏิติตาสาริระตุมหาโพธิพุทธารูปังสกาลังสัตตานาคโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมพูติเปลังกาติเปสาริระธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตธาตุโยเจติยังกันตะโคติจตุราสิติสาเสธัมมกันเตสัพเพสังปาทะเจติยังอหังวันตามิสัพพะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามคารวะครูบาอาจารย์เนอะวันตามิวันเตสัพพังปะระทังคัมมะทะเมวันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง
ตถาพังสาธุสาธุอนุโมทามิศรัทธาหมอบลงไปเนอะขอบารมีครูบาอาจารย์เป็นร้อยๆตนชัยยันโตชัยมงคลคาถาคณะศรัทธาทั้งหลายที่มากินมาตานได้มาเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเจริญพุทธานุสติด้วยการสวดอิติปิโส108ศรัทธาหมอบลงไปเนอะนึกว่าพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพมหากรุณานิโกนาโถพระพุทธองค์ทรงความกรุณามายังสัตวโลกทั้งหลายหัวเขาแทบพระบาทของพระองค์เนอะน้อมนึกอย่างนั้นถึงบัดถึงหัวโมเมก่อนเนอะชัยยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันติวัตโนเอวังตวงวิจัยโยหิจัยยามังกาเลอาปาลาจิตตาปัลลังเกสีเสปัตตาวิปกเลอวิเศเกสัปปะอุตตานังอักกัปปัตโตปาโมตติสุนักกัตตังสุมังสุปปาตังสุติตังสุกาโนสุโมโตจะสุจิตังพรหมะปาทักขีนางกายกัมมังวาจากัมมังปาทักนางปาทักขีนางมโนกัมมังปานิธิเตปาทักปาทักขีนานิกัตวานาละปันตัตเตปาทักขีเนชัยยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันเดวันเอวังตวงวิจัยโยโหหิจัยจุจัยมังกาเลอาปาลาจิตตาปะเกสีเสปัตตาวิปกาเลอาวิเศเกสัปปะอุตตานังอักกัปปัตโตตัตติสุนักกัตตังสุมังกาลังสุปปาตังโสติสังกาโนสุโมโตจะสุจิตังพรหมะกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักกีนังปาทักมโนกัมมังปานิติเตปาทักกีนาปาทักกีนานิกัตวานาละปันตัตเตปาทักกีเนชัยยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังวัตโนเอวังตวงวิจัยโยโหหิจัยจุจัยมังกาเลอาปาลาจิตตาปัลลังสิเสวัตาวิโปกาเลอาวิเศเกสัปปะนางอักกัปปัตโตปาโมตัตติสุนักกัตตังสุมังกาลังสุปปาตังสุตังสุกาโนสุโมโตจะสุยิตังพรหมะสุปาทักกีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักปาทักกีนังมโนกัมมังปานิธิเตปาทักกีนาปากินานิกัตวานะละปันตัตเตปาทักขิเนสาธุสาธุสาธุจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านสสสุรพลเกียรติชยากรนะครับท่านประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้าน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมที่หลวงพ่อพระครูนะครับสุเมธธรรมเสวีประธานส่งเนอร์เข้าตั้งไรนะครับเพราะอาจารย์ปาไปเนอร์กับวันนี้หมู่เฮาได้รับมงคลอย่างสูงส่งเนาะนะครับได้มานะครับฟังเพื่อนสวดนะครับก็สวดตัวนะครับธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็ได้นั่งสมาธิแล้วก็ขณะที่ก็สวดอิติปิโส108จบนะครับปีนี้เป็นปีที่14ขับรถที่จะส่งพระนะครับเตรียมไปเที่ยวเลยครับครับเตรียมที่ทางหลังวัดนะครับเพราะว่าถึง300รูปนะครับก็รถที่ครับทุกเจ้านะครับที่ส่งทุกเจ้านะครับเทียบได้เลยนะครับเทียบรถได้เลยเลิกครับเทียบรถได้เลยนะครับท่านพระครูประทับประเทศแล้วก็ท่านพระครูก็จะได้บัตรกรครับขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปนะครับขอบพระคุณในความเมตตาสัพพิติโยวิวัฒนาฮับบอลกันนะครับสปีติโยวิวัชชันตุสัมภวรวันตโรสุขีติการยุโกครับจัตตารโรธรรม ขอกราบขอบพระคุณอายุวันโนสุขังปะลาจะได้ความเป็นบารมีตื่นแต่เช้า
ไปทำงานได้กับเขาแล้วดีละ ขออนุญาตครับท่านครูครับท่านคณะสงฆ์นะครับที่ออกประตูทางที่ตะวันออกด้านเลี้ยวขวานะครับขณะนี้รถที่จะรับท่านกลับนะครับแต่ที่วัดก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับขอจากที่บนทุกปู่ทุกรูปครับจากท่านพระครูสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสันตุมาเตปวัตวันตรโยสุกิจิกายุโกภวะปิวัตนาสีริสันนิจังอุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาศรัทธาดูครูบาอาจารย์ไปเนิ่นเทวเป็นแถวออกไปสมานานันจัตทัศนังมาเขาเกาะชายพระเหลืองครูบาอาจารย์การหันอย่างในโลกนี่ประหันอย่างเป็นมงคลเต้าหันชายพระเหลืองครูบาอาจารย์หันสมณะพระองค์ตรัสไว้เองเลยเทวดามาถามว่าอันอย่างเป็นมงคลสมานานันจัตทัศนังเอตัมมังคารมุตตมังการได้หันสมณะครูบาอาจารย์ผู้สงบเป็นมังคละมงคลอันยิ่งเอตัมมังคารมุตตมังพอไปในสถานจำภาพครูบาอาจารย์เตียวเป็นแถววันพรุ่งนี้ตีห้าเกิงเนอะเอาก้อยทำวัดกันทำวัดเจ้าแล้วก็6 โมงเราก็กินข้าวต้ม6 โมงเกิงก้อยไปม่อนเลยญาติโยมที่นอนศาลาขอความกรุณาเอาเก้าอี้ไปเนี่ยเอาเก้าอี้ไปบนหน้าหัวแล้วก็ซ้อนไว้ในศาลาเพราะวันพรุ่งเป็นเจ้าเอานั่งเก้าอี้ทำวัดกันถ้าไปนั่งกับพื้นนี่มันเจ็บหัวเข่าวันพรุ่งเป็นเจ้านั่งเก้าอี้ทำวัดถ้าเอาละไว้นี่มือมันจะโต๊ะแล้ววันพรุ่งมันจะเปียกคือเอาไปเมื่อคืนนี้สำหรับเก้าอี้แล้ววันพรุ่งนี้แม่บ้านก็เตรียม6 โมงเลี้ยงข้าวต้ม4 5เกินทำวัดเจ้าเกิน1 ชั่วโมงแล้ววันพรุ่งจะแจกของดีเฉพาะคนที่มากินข้าวต้มที่จะไปนอนที่อื่นไปนะแต่ว่าถ้าฟิกมากินข้าวต้มด้วยกันนี่หน่อยแล้วเอาขอไปม่อนฤาษีด้วยกันเชิญผู้หมวดชัยพรน้อมส่งศรัทธาสาธุชน
ปิดท้ายขอเชิญพรเชิญ ครับผมงานประเพณีสงฆ์น้ำพระเจ้าทันใจพร้อมทั้งสวดอิติปิโส108 จบนะครับ ครั้งที่ 14 ประจำปีนี้ก็ถึงในช่วงท้ายแล้วนะครับสำหรับประเพณีก็เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีพิธีสงฆ์น้ำพระเจ้าทันใจมีพิธีสืบชะตาหลวงนะครับช่วงจอมทอง100